สวัสดีครับ ตอนนี้ที่อเมริกาก็9โมง6นาทีของวันที่3ตุลานะครับช่วงนี้เมื่อวานผมไม่ได้มาไลฟ์นะครับเพราะว่ามีต้องไปคุยกับอ่าคนหลายๆคนนะครับก็เลยไม่ได้มานะครับแต่วันนี้ก็ว่างนิดหน่อยนะครับดังนั้นก็เลยสามารถมาแล้วก็ตอบคำถามบางอย่างได้เมื่อวานก็เลยลงแค่คลิปวิดีโออย่างเดียวไปนะครับก็คือเรื่องที่มีการเกิดไฟไหม้ที่รถบัสนะครับ อันนั้นก็เป็นข่าวที่มันแย่จริงๆเนาะมันเกิดเรื่องกับรถพวกเนี้ยมาบ่อยแล้วนะแล้วก็ประเทศเราทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วว่ารถโดยสารมันก็เก่าเยอะแยะไปหมดเลยนะมันตั้งแต่สมัยผมแล้วอะครับรถเมล์บางสายก็อยู่มาตั้งแต่ก่อนผมเกิดมันก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับหรือหลายๆครั้งรถพวกนี้เนี่ยดอกยางก็ไม่มีเหลือแล้วยางนี่หัวโล้นไปเลยนะครับยังขับอีกนะครับ บางคันก็มีเอียงข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนกับอะไรสักอย่างมันเสียเราก็เจออย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะครับมันก็เลยยังไงก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาสักทีหนึ่งนี่แหละผมเชื่อนะว่าจริงๆมันก็มีมาตรการในการป้องกันต่างๆอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคนเราเนี่ยอาจจะละเลยนะครับแล้วก็เหตุผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรอกมันต้องเป็นเรื่องเล็กๆที่คนเราแบบมองข้ามคิดมันไม่เป็นอะไรหรอกนะแต่พอเรื่องเล็กๆหลายเรื่องมันมารวมเข้าหากันแล้วก็มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดจากเรื่องเล็กๆที่คนเราไม่ค่อยสนใจหรอกนะแล้วพอเราเกิดเรื่องขึ้นมาจริงก็พยายามจะโทษหาปัจจัยอะไรที่มันเป็นปัจจัยใหญ่ๆสักหนึ่งอันซึ่งก็ไม่มีทางเจอเพราะมันเป็นปัจจัยเล็กๆหลายอันเช่นบางทีเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราลืมล็อกประตูบ้านอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะครับอืม มันก็ถ้าลืมล็อกประตูบ้านอย่างเดียวโจรเข้าบ้านก็คงอาจจะไม่ใช่อาจจะต้องมีลืมล็อกประตูบ้านเราไฟตรงนั้นไม่ได้เปิดโจรมันก็เลยเห็นเข้ามาในบ้านมีของใช่ไหมครับเราถือของแพงๆเข้ามาในบ้านอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีหลายๆปัจจัยที่มาประกอบกันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมานะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับรถติดจนเมาช้างตัวเองโอ้เมารถตัวเองครับไม่เป็นไรครับเราลงไปเข็นก็ได้นะถ้ารถมันติดเนี่ยมันยังไงก็ไม่มีทางที่จะมีปัญหาอะไรอยู่แล้วใช่ไหมอืมนั่นแหละน้ำกระเทียมโทนสกัดเย็นไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับอืมอยากจะกินดูก็ได้ครับจริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่ามันลดไขมันได้จริงหรือเปล่านะคุณก็ไปตรวจก่อนที่คุณจะกินใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลยแต่ว่ากินไอ้กระเทียมโทนสกัดเนี่ยเพิ่มขึ้น1อย่างนะครับแล้วก็ลองไปตรวจเลือดซ้ำที่เดือนหนึ่งดูซิว่ามันลดจริงหรือเปล่าถ้ามันลดจริงดีกินต่อไปนะครับแต่ถ้ามันไม่ลดเลยคราวนี้ก็พิสูจน์ได้เลยว่าที่กินมามันเสียเวลานะครับ แต่ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งของพวกนี้เนี่ยนะมันไม่มีการควบคุมปริมาณใดๆทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะลดถ้าในทางวิจัยมันมีจริงๆนะมันอาจจะลดได้แต่ขนาดของที่สกัดมาเนี่ยมันแค่ไหนมันมากเพียงพอที่จะลดไขมันเราได้หรือเปล่าเหมือนในงานวิจัยไหมตอบไม่ได้เพราะไม่มีคนควบคุมอะไรเลยสักอย่างนะในทางการแพทย์เนี่ยที่อเมริกามันมีการสุ่มตัวอย่างเอาพวก อาหารเสริมต่างๆที่สามารถลดไขมันได้ที่เขาอ้างว่าลดไขมันได้นะครับมาเป็นหลาย10อย่างแล้วก็มาตรวจหาปริมาณว่ามันมีสารที่เขาอ้างเนี่ยเท่ากับที่ฉลากมันเขียนไว้หรือเปล่าปรากฏว่ามั่วซั่วเละเทะไปหมดเลยบางอย่างบอกมี100มิลลิกรัมเจอ0มิลลิกรัมอย่างเงี้ยไม่มีเลยในนั้นน่ะเออวางขายทั่วไปเลยนะแบรนด์ที่แบบสวยงามนะครับแล้วก็มีการทดลองว่ามันสามารถลดไขมันได้แค่ไหน ปรากฏว่าไม่มีอะไรสักอย่างที่ลดได้เลยนี่คือการทดลองนะที่เขาไปเก็บสุ่มตัวอย่างมาจากที่ต่างๆในอเมริกานะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่ไทยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะแต่นี่คือที่อเมริกาที่เขามีการทดลองไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นจะกินในของพวกนี้ก็ระวังดีๆแล้วกันนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาคุณใหม่ก็เข้ามาเนาะอืมฝนเข้าเป็นปกตินะครับรับมือกับความเหงายังไงผมไม่เคยเหงาเลยครับมันมีอะไรทำตลอดเวลาขอบคุณคุณจุ๋มนะครับที่ส่งของมาให้นะครับ เวลาไหนควรทานยาหอมไม่มีเวลาไหนควรทานยาหอมครับมันขึ้นอยู่กับคุณทานทำไมถ้าจะทานเล่นๆก็ทานตอนไหนก็ได้เลยครับที่คุณอยากจะทานนะ
แต่ถ้าเกิดคุณทานเพื่อแก้ไขอะไรสักอย่างก็รอให้มันมีอาการก่อนแล้วค่อยทานเข้าไปนะครับถ้าไม่มีอาการไม่รู้จะทานไปทำไมเหมือนกันเนาะ Ferritin 163กินยาขับธาตุเหล็กไหมไม่ต้องกินครับนั่นน้อยเกินไปแอบกังวลจริงๆถ้าแอบเนี่ยไม่ควรจะต้องแอบนะครับเราควรจะประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าเราเนี่ยกังวลนะครับอย่าไปแอบไว้ในใจแอบแล้วก็แบบไปงุบงิบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนะก็บอกมาเลยก็ได้นะเราไม่ต้องแอบนะแอบกังวลแอบกลัวถ้าไม่ได้จัดการกับความแอบนี่เมื่อไหร่มันจะหายนะครับใช่ไหม เมื่อวานไม่ได้ฟังผมไลฟ์นอนไม่หลับเอ๊ะอย่างงี้ถ้าเราไม่มาหลายๆวันให้มันนอนไม่หลับหลายวันน่าจะดีเหมือนกันนะน่าสนุกดีชีพจรขณะพัก40กว่าครั้งมีผลเสียอะไรไหมถ้าไม่มีอาการก็ไม่มีผลเสียอะไรเลยครับแต่ถ้ามีอาการมีผลเสียแน่นอนดังนั้นอาการอะไรก็ได้เลยไม่มีบอกว่าเอ๊ะต้องอาการอย่างงั้นมีปัญหาไหมอาการอย่างงี้มีปัญหาไหมถ้าคุณมีอาการไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ปกติเนี่ยก็ไปหาหมอตรวจนะครับฝนตกหนักมากก็เป็นปกติเนาะ ขอบคุณคุณอาร์ตี้นะครับที่ส่ง Heart Me มาให้นะฮะทีม Bracelet จากคุณจุ๋มด้วยคุณหญิงกี้ก็ขอบคุณนะครับถามผมอายุเท่าไรมีแต่เขาน่าจะรู้กันหมดแล้วมั้งผมอายุ42แล้วครับเดี๋ยวปีหน้าก็43แล้วคุณทิพย์วิภาเป็นสมาชิกแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับ ถ้าเป็นเมมเบอร์สมาชิกเราเนี่ยก็จะมีเมมเบอร์คุณภาพมากมายนะต่างคนก็ต่างมีความเชี่ยวชาญส่วนตัวนะครับแล้วก็มีการแบ่งปันความเชี่ยวชาญกันได้นะฮะถ้าเรามีอะไรสงสัยเราก็สอบถามกันเข้ามาหรือว่าถ้าเป็นในไลฟ์เนี่ยหลายๆครั้งที่ผมถ้าตอบไม่ทันสุดท้ายก็จะเหลือแค่ตอบเมมเบอร์อย่างเดียวคนอื่นก็พลาดไปแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราก็ต้องให้เกียรติเมมเบอร์ก่อนคนแรกอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับแล้วก็มีหลายคนบอกว่าเอ๊ะผมกลับไทยเนี่ยจะจัด Member Meeting อะไรหรือเปล่าก็ แล้วแต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะเจอเฉพาะเมมเบอร์นะครับส่วนคนอื่นเนี่ยไม่ได้นัดเจอแล้วต่อให้จัดงานขึ้นมาจริงๆก็จะนัดเฉพาะเมมเบอร์ปัจจุบันเท่านั้นเมมเบอร์ในอดีตที่ออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ให้มานะครับเพราะว่าเราก็ต้องมีพื้นที่จำกัดเราจะให้คนที่แบบเฮ้ยไม่เคยอยู่เป็นเมมเบอร์เป็นมาแบบอาจจะเป็นมาหลายเดือนแล้วก็หายไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะก็ต้องเป็นเมมเบอร์ปัจจุบันเท่านั้นนะครับ สมัยก่อนตอนที่จัดมาทั้งหมด2ปีเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะคือจัดไปเถอะแต่เดี๋ยวปีหน้าถัดไปถ้าสมมุติจัดนะครับก็คงจะเช็กดูแล้วตกลงเป็นเมมเบอร์จริงหรือเปล่าเป็นอยู่ตอนนี้จริงหรือเปล่านะครับถ้าที่มันจำกัดนะถ้าที่ไม่จำกัดอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมาเหอะเราไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับแต่ถ้ามันมีจำนวนที่จำกัดเมื่อไหร่แล้วล่ะก็อันนั้นแหละที่ผมจะดูนะว่าสมมุติเราเข้ามาได้สัก100ที่อย่างเงี้ยแล้วมันมีคนจะเข้ามา150อย่างเงี้ย ดูสิไอ้50คนที่เหลือเนี่ยมันคือใครนะใช่ไหมครับเราก็ต้องดูทานข้าวเวลาไหนส่งผลเสียบ้างเวลาที่มันถ้าคุณทานข้าวก่อนนอนอะนอนก็มีผลเสียใช่ไหมทานข้าวแล้วไปวิ่งเลยเนี่ยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็มีผลเสียพวกนั้นแหละที่จะมีผลเสียมากกว่าเวลาอื่นแต่โดยทั่วไปถ้าทานข้าวตามที่มันที่เราโดนสอนมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะไม่มีผลเสียนะครับ อืมทำอะไรสักอย่างอยู่สหวยก็คิดเรื่องอื่นเกิดจากอะไรเกิดจากสติของคุณไม่อยู่กับตัวครับไม่ได้แปลกใจอะไรมันก็เป็นกันเยอะแยะแต่ไม่ได้ฝึกกันง่ายๆนะคุณต้องไปฝึกสติก่อนถ้าเป็นพวกที่แบบนั่งๆอยู่แล้วก็คิดไปโน่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะละเมอเพ้อพกเยอะเกินไปนะครับก็ต้องมานั่งหัดฝึกสติขึ้นมานะครับ46ปีต้องปรับธาตุให้สมดุลไม่เกี่ยวอะไรกันครับเรื่องนี้ไม่เคยได้ยินไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เข้าห้องน้ำยากแต่ปกติทำ detox เข้าห้องน้ำยากเนี่ยมันไม่ได้ฝึกกันยากขนาดนั้นนะคือข้อแรกคุณกินน้ำเข้าไปก่อน3ลิตรต่อวันนะครับถ้าไม่เคยนับก็นับเสียนะครับแล้วก็กินผักให้มันเยอะเข้าไว้เนื้อก็น้อยลงหน่อยนะครับแล้วก็อาหารแต่ละประเภทที่กินเข้าไปเนี่ยเคี้ยวให้ละเอียดถ้าไม่เคยนับ1คำเคี้ยว30ครั้งมันเยอะถูกต้องมันต้องเยอะนั่นแหละเพราะว่ามันจะได้ละเอียดแน่ๆถ้ามันไม่ละเอียดมันย่อยยากมันก็กลายเป็นท้องผูกได้ง่ายๆนะครับ และถ้าเกิดคุณทำดังนี้แล้วให้นั่งอึเวลาเดิมทุกวันไม่สนใจเวลาไหนคุณเลือกมาสักเวลาหนึ่งที่คุณสะดวกแล้วกันเช่นตอนเช้าก็เลือกแล้วแต่ถ้าคุณบอกว่า6โมงเช้าเป็นเวลาสะดวกของเราก็ทุก6โมงเช้าคุณต้องไปนั่งส้วมถ้าไม่ออกกินยาถ่าย
กินยาถ่ายแล้วนั่งกินยาถ่ายแล้วนั่งทุกวันจนกระทั่งเดี๋ยวมันจะมีสักวันเราลดยาถ่ายได้แล้วก็ไอตอน7โมงเช้ามันจะอึได้ทุกวันดังนั้นก็จะไม่เป็นอะไรนะครับไม่ต้องไปหาทางปรับธาตุอะไรนั่นก็มั่วไปหมดนะครับไม่เกี่ยวอะไรกันคล้าย TMJ เมื่อ10ปีที่แล้วหาหมออะไรดีหมอฟันครับฟังไปตีแบตไปไม่เป็นไรครับตีไปฟังไปก็น่าสนุกดีเหมือนกันนะครับ ถ้าหน้าเด็กก็ผลจากการออกกำลังกายแต่ก็ไม่ใช่ออกกำลังกายอย่างเดียวหรอกครับเราก็มีออกกำลังกายการกินการนอนที่เพียงพอแล้วก็ลดความเครียดที่มันเกิดขึ้นนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ผมก็ต้องทาครีมเป็นธรรมดาครีมกันแดดอะไรพวกนี้ก็ทานะหิวตอนดึกมันก็ต้องกินครับแต่กินแล้วก็อย่าเพิ่งนอนแล้วกันคิดยังไงกับข่าวรถบัสก็คิดว่ามันเป็นข่าวที่มันเศร้าเนาะมันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาอีกนะเราก็ไม่มีใครรู้สึกว่าคิดแล้วมันข่าวนี้มันดีหรอกนะฮะแต่ต้องนำเสนอนะบางคนบอกว่าอย่าไปนำเสนอเลยอันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคนไทยชอบเล่นข่าวมันต้องเล่นเว้ยไอ้ข่าวอย่างเงี้ยก็ต้องรู้กันนะไม่รู้ไม่ได้นะครับสมควรนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมไม่เข้าใจจนถึงตอนนี้เลยก็คือพอตอนช่วงที่ผมโพสต์เนี่ยก็ผมโพสต์ภาพเอไอขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็มีคนมา drama ว่าโอ้เขาไม่อยากจะให้โพสต์ภาพเอไออย่างงู้นอย่างงี้เราก็แบบใช้คำว่า glorify romanticize ซึ่งแบบใช้คำศัพท์พวกนี้เดี๋ยวมันต้องไปฟังคนอื่นมาแน่นอน100%คนพวกเนี้ยไม่มีหัวคิดที่จะคิดคำพวกนี้ขึ้นมาได้เองแหละเพราะว่าผมฟังครั้งแรก romanticize what the hell are you romanticizing about when people are dying there's no such thing ใช่ไหมคือรถมันไฟไหม้ romanticize what ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าเราจะ romanticize ตรงไหนยังไงใช่ไหมดังนั้นผมโพสต์ไปเพราะว่าเราต้องการแสดงความเสียใจอะไรบางอย่างใช่ไหมเราก็เขียนไปแบบนั้นดังนั้นสำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้มีรู้สึกกับดราม่าอะไรเลยแต่มันมีคนมาดราม่าเยอะแยะไปหมดว่าเฮ้ยโพสต์อย่างนี้ไม่ได้นะกรมสุขภาพจิตเขาห้ามนะเขาออกมาขอคำแนะนำว่าคำชี้แจงว่าอยากจะไม่ให้โพสต์เรื่องพวกนี้นะครับ คือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นสมมุติว่าถ้าญาติผมเสียนะแล้วมีคนมาโพสต์อย่างงี้ให้แล้วก็มีรูปเอไอขึ้นมานะแล้วผมดูรู้สึกมันก็ดีนะเขาก็ยังมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่จะมาโพสต์ให้กับญาติเราด้วยว่าเฮ้ยเขาถึงแม้เขาจะไม่ได้วาดขึ้นมาเองเขาก็ทำเอไอขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันอานะถ้าเป็นญาติผมนะผมดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ตรงไหนนี่หว่าแล้วเอไอมันจะมา drama อะไรกันผมก็เลยโพสต์ไปเลยตรงๆว่า คลิปเนี้ยไอ้ที่ผมโพสต์เนี่ยไม่มีการ drama ผมโพสต์เพื่อว่าไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ครอบครัวที่เขาต้องสูญเสียลูกหลานเขาไปนะครับส่วนถ้าใครยังบังอาจมา drama ผมบล็อกให้หมดทุกคนอาไปตามดูเลยว่าจนถึงตอนเนี้ยผมบล็อกไปทั้งหมด18คนแล้วนับตั้งแต่มันเริ่มต้นขึ้นมาเพราะต่างคนต่างมาว่าพยายามจะแสดงความคิดเห็นตัวเองแต่เขาอย่างงั้นเขารู้สึกไม่ดีจริงๆนะครับหมออะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็มาด่าแบบรุนแรง ไอ้พวกนี้นะดีเลยผมจะโพสต์ไอ้อย่างนี้บ่อยๆเพราะว่าผมจะลากคนพวกนี้ขึ้นมากำจัดออกจากยูทูบของเราเพราะว่าแน่นอนว่าคนเหล่านี้มันไม่สมควรที่จะต้องอยู่ในยูทูบผมอยู่แล้วนะครับมีคนหนึ่งบอกแล้วก็มีหลายคนท้าให้บล็อกด้วยนะท้าปุ๊บบล็อกปั๊บเลยนะท้าผมเนี่ยดีมากนะผมชอบมากอืม ตั้งแต่ผมทำคลิปหลายๆอย่างมาแล้วครับมีหลายคนท้ามาเก่งจริงก็บล็อกเลยอะไรเงี้ยไม่สนใจหรอกบล็อกไปเถอะบล็อกครับบล็อกเลยทันทีแล้วของผมแจ้งเตือนปุ๊บกดทันทีมันก็ข้อความหายนะส่วนบางคนที่เขียนมายาวๆแล้วผมรู้สึกว่ายังมีความให้ความเคารพเราอยู่นะแต่ว่าเราไม่ชอบข้อความเนี้ยเนื่องจากเขียนมาอะไรก็ไม่รู้เราก็ลบทิ้งทันทีถ้ามาอีกบล็อกเลยนะโดยผมไม่ได้สนใจด้วยว่าคนเหล่านี้ก็จะคิดกับผมยังไงตั้งแต่แรกเพราะว่า ถ้าตามผมมาตั้งแต่แรกๆก็จะเข้าใจในเจตนารมณ์พวกนี้ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นพวก NGO เพียงพอที่จะไปฟังคนอื่นแล้วก็เอามาเป็นอารมณ์ว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันเป็นการละเมิดความคิดของคนอื่นมันเป็น romanticize glorify ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแล้วคุณก็เอาของพวกเนี้ยมาเชื่อฝังหัวแล้วทำเป็นแบบนั้นแล้วก็ไปตัดสินคนอื่นรวมทั้งผมด้วยเนี่ยไอ้คนพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้อยากให้อยู่ในชีวิตผมเท่าไรหรอกนะครับอืม ก็ตรงกับพื้นฐานข้อหนึ่งซึ่งผมก็แนะนำให้กับคนที่ฟังผมเรื่อยๆก็คือคนที่ควรอยู่ในชีวิตเราควรจะเก็บเขาไว้แต่คนไหนที่ไม่ควรจะอยู่ในชีวิตเนี่ยคนที่ toxic หรือคนที่มีปัญหากับเราเนี่ยเราควรจะตัดเขาออกจากชีวิตเนาะพื้นฐาน6ข้อหนึ่งในนั้นก็คือข้อนี้การเก็บคนที่เหมาะสมไว้กับชีวิตเรานะครับอืม
ไม่เป็นไรไม่เชิญก็ได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมไม่ได้เชิญอยู่แล้ว SGPT สูงเพราะกินยาร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างอืมมันตอบไม่ได้หรอกครับมันขึ้นอยู่กับตับมันโดนทำลายไปแค่ไหนต่างหากล่ะครับดังนั้นในเรื่องนี้ต้องไปคุยกับคุณหมอที่เรารักษาอยู่ด้วยนะครับชอบใช้ยาทาแก้ปวดกลุ่ม Diclofenac เป็นประจำจะมีผลเสียอะไรไหมถ้าคุณไม่ได้ทาเข้าไปเยอะเนี่ยไม่มีผลเสียอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทาเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แล้วถ้าเกิดคุณมีโรคไตมันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีโรคไตมันไม่เป็นไรหรอกนะครับ Dissociative Identity Disorder มีอยู่จริงไหมมีครับมีแต่ผมก็ไม่เคยเจอด้วยตัวเองนะครับทานน้ำมันปลาก่อนหรือหลังอาหารดีร่างกายจะดูดซึมได้ดีมันตอนไหนก็ได้ครับแต่ถ้าให้ดีก็ลองทานหลังอาหารแล้วกันเพราะว่าหลังอาหารเนี่ยมันจะทำให้เรามีการหลั่งน้ำดีออกมาแล้วน้ำดีเนี่ยมันจะทำให้ตัวไขมันที่อยู่ในน้ำมันปลาเนี่ยละลายไปกับน้ำแล้วก็การดูดซึมก็จะดีนะครับ Creatine มีผลข้างเคียงไหมครับอืมีอยู่บางอย่างนะครับอย่างแรกก็คือบางคนกินแล้วรู้สึกมันปั่นป่วนท้องได้นะในบางคนไม่ได้เป็นทุกคนถ้าเกิดกินไปนานๆมันก็หายนะครับบางคนกินแล้วตัวเหม็นก็มีกินแล้วตัวแบบเฮ้ยกลิ่นมันแปลกๆก็มีเหมือนกันนะครับแล้วที่หลายๆคนก็จะเจอก็คือกินไปแล้วเนี่ยค่า Creatinine มันสูงขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าไตมันเสื่อมนะคือไอ้ที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไปรบกวนค่า Creatinine ในการตรวจนะครับ มันก็เลยทำให้มันดูเหมือนสูงขึ้นแต่ค่าไตเราจะปกติดังนั้นถ้าเกิดคุณกินแล้วไปตรวจกับหมอเขาบอกว่าอุ๊ยค่า Creatinine ของคุณเนี่ย1.5แล้วนะให้คุณหยุดกินนี่เสียเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไตเสื่อมอันนี้ไม่ต้องเชื่อนะครับมันไม่จริงนะครับแปลว่าหมอคนนั้นก็อาจจะไม่ทราบเรื่องวิธีในการเช็กว่าไตคุณเสื่อมจริงหรือเปล่าให้คุณตรวจ Cystatin C อันนี้ก็ชัวร์กว่านะครับถุงน้ำที่ไทรอยด์อันตรายหรือเปล่าขึ้นกับว่าขนาดมันเท่าไรแล้วก็คุณหมอเขาเจาะออกมายังไงนะครับบางครั้งหมอเขาบอกลองดูไปก่อนก็ได้มันเล็กมากนะแบบ3 มิลอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปสนใจมันแต่แบบ1 เซนอย่างเงี้ยต้องเจาะแล้วนะครับ ขับถ่ายเวลาเดิมทุกวันหลังมื้อเย็นท้องอืดเป็นประจำแก้ยังไงบ้างไปดูที่อาหารที่คุณกินมื้อเย็นทุกวันเลยครับว่ามันมีอะไรนะมันต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณกินเข้าไปแล้วมันไม่อืดอะไอ้วันนั้นน่ะอาหารน่าจะโอเคแต่วันไหนที่คุณกินแล้วอืดเนี่ยมันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างนะครับขี้ลืมมากก็ต้องไปแก้ไขที่สติของเราทุกๆครั้งที่คุณทำอะไรพยายามย้ำไว้เสมอว่าคุณกำลังทำนั่นอยู่หลายครั้งที่เราสติหลุดลอยอะพวกที่ใช้โทรศัพท์มือถือมากๆดูแล้วโอ้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้อย่างงี้คือสติมันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะ แบบเราดู TikTok เราไถไปเรื่อยๆอะสมาธิมันสั้นมันไม่ได้อยู่กับอะไรอย่างนานมันก็เลยจะลืมอะไรง่ายหน่อยนะครับเช่นถ้าเกิดเวลาจะฝึกยังไงสมมุติว่าคุณแปรงฟันอยู่คุณก็ต้องไม่ต้องคิดถึงเรื่องอื่นกำลังดูซิว่าเอ๊ะเราแปรงยังไงถ้าเกิดเราแปรงด้วยมือข้างที่ถนัดใช่ไหมคุณลองเปลี่ยนไปข้างซ้ายสิคุณถนัดขวาคุณเปลี่ยนไปมือซ้ายมันจะต้องแบบใช้สมาธิในการแปรงให้มันมากกว่าการที่แปรงด้วยมือข้างที่มันชินแล้วเพราะไม่ต้องคิดไรใช่ไหม หรือเปิดประตูมันก็คิดว่ากำลังจับกลอนกำลังหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องคิดเป็นขั้นเป็นตอนมันจะได้ไม่ค่อยลืมนะครับประจำเดือนไม่มาเลย1 เดือนไปตรวจเลยครับผมตอบไม่ได้นะอันนี้เพราะว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรอืมล้างแผลที่เป็นฝีมา2 เดือนยังไม่หายส่อแววอะไรบ้างส่อแววว่าฝีมันยังไม่ได้รับการระบายออกมาได้ดีพอสมควรดังนั้นต้องไปสอบถามคุณหมอศัลยกรรมแล้วต้องไปหาหมอผ่าตัดแล้วครับอันนี้ แล้วบางทีอาจจะเป็นฝีที่มันเป็นเชื้อโรคชนิดที่ใช้ยาธรรมดาไม่ได้นะครับอันนั้นก็ต้องไปปรึกษาหมอศัลยกรรมให้เขาเอาไปตรวจเหมือนกันนั่นแหละกระติกดื่มน้ำประมาณ1.5ลิตรทานหมดประมาณ2ลิตรก็ดีนะครับเจอต่อมน้ำเหลืองใต้คางอยู่ลึกไปอัลตราซาวด์หมอรังสีบอกว่ายาว2คูณ0.5เซนไม่น่ากังวลอ้าวหมอเขาอุตส่าห์บอกแล้วครับไม่น่ากังวลแล้วจะไปกังวลทำไมครับใช่ไหมให้เชื่อหมอคนที่เขาตรวจเป็นหลักครับ ถ้าเราสงสัยคุณก็ถามเขาเลย เช่นหมอบอกไม่ต้องกังวลนะครับคุณก็ตอบไปเลยแบบนี้อันตรายไหมหมอก็จะอธิบายว่าตกลงอันตรายไม่อันตรายนะครับเพราะว่าหมอเขาเห็นอะผมไม่เห็นตอบไม่ได้นะเล็บขบมีวิธีแก้ยังไงถอดเล็บครับเพราะถ้ามันขบมันต้องตัดไอ้ตรงที่มันขบโดนเนื้อเราออกไม่งั้นมันก็จะไม่หายครับยาถ่ายยี่ห้ออะไรตัวไหนก็ได้ครับที่มันกินแล้วถ่ายครับ
ถ้าคุณไม่เคยกินก็ไปร้านขายยาแล้วถามเขาว่าตัวไหนเป็นยาถ่ายที่คุณกินได้บ้างนะมันมีตั้งหลายตัวแล้วแต่นะครับยาหอมทานในเวลาที่รู้สึกเป็นลมอืมก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมก็ถ้าปกติดีมันก็ไม่ต้องทานเนาะทานทำไมใช่ไหมครับท้องแต่แพ้นมวัวก็มีนมอย่างอื่นให้ทานนะครับไม่เป็นอะไร วันนี้ออกกำลังกายทราบในส่วนไหนเป็นพิเศษวันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับดังนั้นยังไม่สามารถตอบได้เดี๋ยวลงไปที่ยิมก่อนแล้วค่อยไปว่ากันตรงนั้นนะครับข่าวออกแล้วเกิดจากถังแก๊สรั่วแล้วถังติดไม่ได้มาตรฐานก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับเพราะว่าแก๊สมันถ้าติดได้มาตรฐานจริงๆมันจะมีวาล์วตัวป้องกันไม่ให้แก๊สมันรั่วหรือว่ากรณีเกิดอุบัติเหตุที่ถังเนี่ยมันจะป้องกันไม่ให้การจ่ายแก๊สออกมาผิดปกตินะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะครับ แต่ผมมองว่าหลายคนเนี่ยไปมองวิธีในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมั่วไปหมดเลยนะครับคือมีทัศนศึกษาก็อยากให้มันมีสิถ้าเกิดเด็กเล็กสูงกว่าป4ต่ำกว่าป4คือสำหรับผมนะเรื่องการทัศนศึกษาเนี่ยคุณไม่ต้องโทษอะไรเลยมันไม่ผิดนะไม่งั้นเนี่ยนะคุณก็ต้องบอกว่าเออไม่ต้องเดินทางไปไหนเลยอยู่กับบ้านแล้วกันเผลอๆอยู่กับบ้านคุณยังโดนแบบมีรถวิ่งเข้ามาชนบ้านได้เลยอะนะถ้าให้ผมบอกนะข้อแรกนะ แค่มีการป4ไม่ป4ผมก็ไม่เห็นด้วยแล้วเพราะคุณดูสิคนที่เสียชีวิตในนั้นน่ะมีคนสูงกว่าป4ไหมมีถูกไหมนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดคุณจะกำจัดจำกัดอายุบอกว่าต่ำกว่าป4เราจะไม่ให้ทัศนศึกษาสูงกว่าป4คุณทัศนศึกษาไม่ได้แก้ที่สาเหตุเลยครับมันก็ยังมีคนเสียชีวิตแบบนี้อยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าคนที่เสียชีวิตในนั้นก็มีคนเกินป4มีคนครูคุณครูสูงกว่าป4ไหมสูงกว่าป4ถูกไหมครับ ดังนั้นเรื่องการจำกัดอายุสำหรับผมมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาอะไรเลยนะครับอย่างไรก็ตามการทัศนศึกษาเนี่ยเขาต้องให้พ่อแม่เซ็นยินยอมถ้าพ่อแม่ไม่ยินยอมไม่ให้ไปไม่มีปัญหาก็ไม่ให้ยินยอมถูกไหมครับง่ายๆเลยหรือพ่อแม่จะไปส่งก็ได้ใช่ไหมครับแต่ผมจำได้ตอนเด็กๆตอนที่ผมจะไปทัศนศึกษาเนี่ยผมตั้งตารอคอยที่จะได้ไปกับเพื่อนมากๆผมอยากไปทัศนศึกษานะครับแล้วผมก็ไม่อยากให้พ่อแม่ไปส่งด้วย ไม่อยากให้พ่อแม่ไปรับด้วยอยากจะไปกับเพื่อนอยากจะอยู่กับเพื่อนในรถอะไรเงี้ยมันโอเคมันดีแล้วอะไรเงี้ยยกเว้นแต่แบบไปไกลๆไปหัวหินอะไรเงี้ยแล้วขากลับอยากให้พ่อมารับอะอยากจะรีบกลับบ้านแล้วไม่อยากจะนั่งอยู่ในรถเสียเวลาอะไรเงี้ยเราก็อยากแบบนั้นนะครับยังรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะมีอยู่นะแล้วที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีเด็กอนุบาลไปทัศนศึกษาแต่แน่นอนว่าเขาก็ต้องมีมาตรการดูแลเด็กมากกว่าเด็กที่เขาโตแล้วถูกไหมครับเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยก็ยังช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ค่อยได้นะดังนั้นสำหรับผมเนี่ยนะ อายุของเด็กเนี่ยไม่ใช่เหตุผลในการไม่ไปทัศนศึกษานะครับมันต้องไปแก้ที่อื่นอย่างกรณีเนี้ยถ้าเกิดว่ารถมันแบบไฟไหม้ขึ้นมาขนาดนั้นต่อให้คุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ไม่รอดเหมือนกันนะไม่ได้แปลว่าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณจะรอดถูกเปล่าก็เลยบอกมัน hashtag ban hashtag ยกเลิกทัศนศึกษานี่คือแบบโอ๊ยคิดยังไงเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนคิดแก้ปัญหาแบบนี้แล้วคนประเทศเรามีคนคิดแก้ปัญหาอย่างนี้เยอะๆเนี่ยนะบอกเลยชาติหน้าประเทศก็ไม่เจริญ มันแก้ผิดจุดแล้วไม่แก้ที่โน่นมาตรการเรื่องรถอะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะครับขอบคุณคุณ Sarin นะครับที่สนับสนุนมาเป็นคนแรกที่เด้งขึ้นมาเราให้ลูกโป่งกับนี่ไปเลยให้ไปเยอะๆหลายๆอย่างนะครับขอบคุณคุณศิริดานะครับที่สนับสนุนมาเช่นเคยนะครับสื่อไทยทุกวันนี้ไร้จรรยาบรรณหาแต่เรตติงและสปอนเซอร์ผมว่าสื่อบางสื่อเท่านั้นเองแหละไม่ใช่สื่อทั้งหมดเราจะเหมารวมทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับอืม ส่วนนักข่าวเนี่ยนะคือผมว่าจริงๆเขาไม่ได้จงใจที่จะถามแบบไปถามพ่อแม่ว่ารู้สึกยังไงที่รถไฟไหม้ลูกเสียอะไรเงี้ยคือผมไม่คิดว่าเขาจงใจจะถามอย่างนั้นแล้วก็ในจิตใจคงไม่มีเจตนาว่าจะถามแล้วให้เขาตอบอะไรที่แบบฟังแล้วดูไม่ดีหรอกแต่มันเป็นเพราะว่านักข่าวบางคนไม่มีสามัญสำนึกหรือเรียกว่า common sense ในการสร้างคำถามชุดที่มันดีๆ ไม่ฉะนั้นจะมีพิธีกรที่เก่งกับไม่เก่งได้ยังไง คุณลองสังเกตเปล่าพิธีกรที่เก่งๆเนี่ยเขาจะถามคำถามแล้วดูว่ะดูดึงเอาสิ่งที่เราอยากรู้ออกมาได้สิ่งที่มันเจ๋งๆออกมาได้แต่พวกที่เป็นพิธีกรมือสมัครเล่นเหมือนผมอย่างเงี้ยนะ
ถามใครก็อาจจะบอกเฮ้ยไม่รู้เรื่องไม่เห็นจะอยากจะฟังเลยตอบมาก็มันไม่อะไรเงี้ยนะครับไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรต่างๆได้ผมว่านักข่าวเหล่าเนี้ยก็น่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นนักข่าวสายธรรมดานะครับวิธีก็คือต้องไปฝึกในวิธีในการถามเรื่อยๆฝึกจากรุ่นพี่ฝึกจากนักข่าวผู้ที่มีประสบการณ์สูงกว่าฝึกจากพิธีกรต่างๆพวกนี้เขาจะได้เก่งขึ้นไงครับนะเรารู้ทั้งรู้ว่ามันถามแบบนี้มันไม่ดีแล้วก็รู้ตัวก็ดีแล้วจะได้ไปฝึกให้มันเก่งขึ้นเท่านั้นเองจะได้ถามในคำถามที่ดูมีประโยชน์บ้างนะครับอืมถ้าเป็นไอสวยความหมายดีผมก็ว่าความหมายมันดีนะผมว่ามันไม่ควรมา drama เหมือนกันนะแล้วผมก็เช็กเร็วมากด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ก็ไปเช็กดูซิว่ามีใครมา drama ผมบล็อกทิ้งหมดเลยนี่เวียนหัวโคลงๆเป็นหายๆเกิดจากอะไรตอบไม่ได้เลยครับต้องไปตรวจนะครับคุณเคยถามผมไปแล้วนี่ผมก็เคยตอบไปแล้วคุณเอก2527นะครับ มันต้องไปตรวจอยู่แล้วล่ะครับว่าทำไมถึงเป็นนะแต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นๆหายๆสิ่งที่คุณทำก็คือต้องแก้ที่พื้นฐานให้เรียบร้อยเสียก่อนออกกำลังกายทุกวันหรือยังนอนเพียงพอไหมความเครียดยังมีอยู่หรือเปล่าทานอาหารสมดุลหรือยังน้ำทานพอหรือเปล่าไปอยู่กับธรรมชาติเพียงพอไหมคนที่เราคบนี่มันโอเคหรือเปล่าสารเสพติดไม่ว่าเหล้าบุหรี่ชากาแฟอะไรสักอย่างอ่า กัญชาอะไรเงี้ยนะครับใช้อะไรอยู่หรือเปล่าถ้าเราทำพื้นฐานได้ดีแล้วคุณยังเป็นอยู่เนี่ยนะคุณไปตรวจเลยนะครับตรวจแล้วก็ถามหมอที่เขาตรวจให้เข้าใจทุกอย่างเช่นเราเป็นอะไรถ้ากินยาหมอแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างกินแล้วไม่หายทำยังไงต้องตรวจอะไรเพิ่มไหมคุณสงสัยอะไรถามให้เกลี้ยงเลยจะได้เข้าใจนะครับขอบคุณคุณขาหมูครนนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้นะครับคุณปุ้ยหรือปุ๋ยสักอย่างนี่แหละคุณสามเนี่ยส่งฮาร์ตมีมานะครับ ห้ามตัดหนูออกก็ไม่แน่หรอกครับถ้าเกิดว่าเรายังคงเป็นสมาชิกอยู่ตอนนั้นก็ไม่ได้ตัดหรอกครับแต่ถ้าใครที่มันอยู่ปุ๊บอ้าวเปลี่ยนใจแล้วเราเป็นสมาชิกมาเท่านี้แล้วหายไปเลยอย่างเงี้ยอันนั้นก็ตัดออกแน่นอนนะครับพวกนั้นต้องมาเจอกันนอกรอบแล้วก็นอกรอบหมายความว่ามีโอกาสเจอแล้วก็มีโอกาสที่ไม่เจอด้วยเช่นกันนะครับถ้าเจอก็โชคดีไปถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นอะไรนะครับการวีนออกซิเจน Cannula ในคนไข้โรคปอดไหม อืจะวีนทำไมอันดับแรกมันจะใช้ทำไมก่อนเลยถ้าเกิดว่าออกซิเจนของเรามันต่ำกว่า88%เปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องใช้แน่ๆอยู่แล้วนะครับจะวีนไม่ได้นะครับเราไม่ควรวีนเราจะดูแค่ค่า SpO2 ของเราถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า88ยังไงคุณต้องใช้ออกซิเจนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันสูงกว่านั้นอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้อยู่แล้วเป็นธรรมดานะเช่นสมมุติมันได้95อย่างเงี้ยคุณไม่ต้องใช้ใช่ไหมครับ มันก็ต้องไม่ต้องวีนด้วยคือถ้าตอนนั้นน่ะใส่ออกซิเจนอยู่แล้วพอปิดปุ๊บนะครับมันก็ยัง95ตลอดเวลาเดินไปเดินมาก็95อย่างงี้ไม่ต้องวีนแล้วครับเอาออกได้เลยนะครับอืมอันนี้อะไรเคยสัมภาษณ์ฟังสัมภาษณ์คุณแซมยุรนันท์อันนี้ไม่ได้ฟังนะครับเรื่องที่เคยเป็นมะเร็งปอดหมอนี่วินิจฉัยว่าแซมจะอยู่ได้6เดือนณปัจจุบันแซมก็หายจากโรคมะเร็งอันนี้ผมไม่ได้ติดตามเลยแล้วก็รู้สึกว่าเขาไม่เคยมาพูดด้วยครับว่ามะเร็งปอดที่เจอเนี่ยมันเป็นมะเร็งปอดชนิดไหนอะไรยังไงนะครับแต่บอกเลยนะครับว่าถ้ามะเร็งปอดแล้วบอกว่าอยู่ได้6เดือนนั่นก็คือต้องเป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้ายแล้วที่สำคัญไม่มีทางหายด้วยที่ถ้ามันหายได้นะ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดออกมา ถ้าหมอไม่บอกผิดพลาด คุณแซมก็บอกอะไรที่ไม่ครบสักอย่างนะครับ มันไม่มีทางถ้าสมมุติว่าผมเจอเคสแล้วบอกว่าอันเนี้ยคือมะเร็งปอดขั้นสุดท้ายแล้วอยู่ได้6เดือนแน่ๆนะอันเนี้ยคือ6เดือนแน่ๆอาจจะมากกว่านั้นนิดๆหน่อยๆแต่มันไม่มีทางอยู่มาได้เป็นปีๆหลายๆปีอย่างงี้เด็ดขาดนะครับถ้าไม่อย่างงั้นถ้าบอก6เดือนเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นหมอบอกพลาดหรือมันไม่ใช่มะเร็งหรือมันอะไรสักอย่างนะครับแต่ถ้ามันเป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้ายจริงๆที่อยู่ได้6เดือนยังไงก็ไม่มีทางนะครับงั้นตรงนี้ผมไม่ได้ติดตามดังนั้นไม่สามารถตอบได้ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรใช่มะเร็งจริงหรือเปล่าถ้าเป็นมะเร็งมันมะเร็งอะไรกันแน่มะเร็งชื่อว่าอะไรชนิดไหนระยะไหนแล้วเขาตรวจระยะเนี่ยเขาตรวจจากอะไรนะครับมีผลการตรวจหรือเปล่ามันต้องละเอียดขนาดนี้ถึงจะสามารถบอกได้ไม่งั้นถ้าข้อมูลไม่ครบเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเขาอยู่ได้มา6เดือนเขากินอาหารเสริมอะไรเขาทำยังไงทำไมเขาถึงหน้าเด็กจัง
อันนี้คนไทยไปผิดทางแล้วครับน่าจะไม่ถูกทางสักทางหนึ่งนะฮะตั้งแต่ติดตามผมมาไม่ได้หาความรู้ทางการแพทย์ฟังความเห็นวัยรุ่นจากผมด้วยก็ดีแล้วครับเนาะเราก็ต้องเข้าใจลูกๆของเรานะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะฮะให้ลูกโป่งเหมือนกันรายละเอียดความจริงเรื่องของ P Diddy ตอนนี้คนฟ้องก็ประมาณสัก120คนแล้วใช่ไหมฮะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะฝังเข็มรักษาโรคได้จริงหรือเปล่ารักษาโรคปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ครับแต่นอกนั้นทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ตั้งแต่วัยเด็กจนตายมีขั้นตอนดูแลตัวเองอย่างไรสุขภาพดีตลอดเหมือนเมื่อกี้บอกครับ6ข้อเมื่อกี้ทำตามนั้นครับอืมกิน Atorvastatin 40มิลลิกรัม LDL ลดเหลือ79 A1C 6.1ควรกลับไปหาหมอเปลี่ยนยาไหมครับไม่ต้องเปลี่ยนครับอันนี้ดีแล้วทำอย่างเงี้ยดีแล้วนะครับที่ต้องเปลี่ยนคืออาหารการกินของคุณเสียมากกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยติดถังแก๊สในตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัยอืมอันนั้นก็ต้องไปว่ากันเนาะ ก่อนเข้านอนอยากถามว่าหลักการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ6ข้อเมื่อตะกี้ครับ6ข้อเลยยังไงก็6ข้อนี้ไม่มีอย่างอื่นเลยคุณไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรเด็กแก่แค่ไหนซึมเศร้าสุขภาพไม่ดีเหงาปวดขี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือขี้ไม่ออกหรือหงอกขึ้นหัวมีไฝที่จมูกหมอดูเขาบอกว่าดวงคุณจะไม่ดีกรุสมบัติของคุณมันยังไม่เปิดหรือเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ ทานอาหารให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ต้องทานของแปลกประหลาดนอนพักผ่อนเพียงพอแล้วก็ลดความเครียดให้เร็วไม่ใช้สิ่งเสพติดไปเจอธรรมชาติบ้างแล้วที่สำคัญก็คือคบคนที่ควรคบตัดคนที่ไม่ควรคบออกจากชีวิตไปซะนี่คือ6ข้อที่ผมมั่นใจ100%ว่ามันจะทำให้ชีวิตของคนทุกคนดีขึ้นและมันไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องไปซื้อคอร์สไม่ต้องไปฟังไลฟ์โคช ไม่ต้องฟัง Influencer ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นทุกคนทำได้เองนะครับผมก็ทำให้คุณเห็นเป็นตัวอย่างแล้วไงออกกำลังกายผมก็ออกสม่ำเสมอนอนก็นอนพอความเครียดมีจริงแต่ว่ามันจะสลัดออกไปจากหัวให้รวดเร็วนะครับอาหารผมก็กินให้มันสมดุลและผมก็ไม่ได้ห้ามตัวเองว่าเฮ้ยห้ามกินขนมนะเดี๋ยวกินแล้วเบาหวานขึ้นเดี๋ยวกินแล้วมีการอักเสบในร่างกายห้ามกินเนื้อแดงเดี๋ยวว่ามันจะมีสาร TMAO เยอะขึ้นในร่างกายจะส่งให้เกิดโรคนั้นโรคนี้คือเรากินให้มันสมดุลนะไม่ต้องไปเครียดเยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะ Jet lag ง่วงมากโอเคทุกวันเป็นเดือนๆอันนี้ไม่ใช่ Jet lag ธรรมดาแล้วล่ะครับนั้นแสดงว่าคุณต้องมีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างไปตรวจการนอนหลับก่อนเลยนะครับข้อดีของการดูแลตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษก็ทำ6ข้อเหมือนเมื่อกี้นะครับคุณ Doric McFadden นะครับให้ทำ6ข้อเหมือนเมื่อกี้แล้วก็กินยาตามที่หมอเขาแนะนำแค่นั้นเลยนะครับป่วยไวรัสแต่ไม่บอกมาว่าเป็นไวรัสอะไรเหมือนกันก็ต้องรอให้บอกว่าเป็นไวรัสนะครับ สายหัวนิดเดียวมึนหัวหูอื้อถ้าเป็น vestibular neuritis ได้หรือเปล่าได้แล้วยังไงเพราะถ้าเป็นมันไม่มียารักษาต้องทนแล้วรอเวลาให้มันหายไปเองเท่านั้นนะครับดังนั้นของกรณีของคุณเนี่ยไม่รู้ว่าไวรัสอะไรเหมือนกันนะที่บอกมานะแล้วก็ไปรักษาคือสงสัยอะไรก็รักษากับหมอไปนะครับบางทีอาจจะมีการติดเชื้อที่หูด้านในก็ได้ก็ทำให้มีอาการแบบนั้นเหมือนกันนะครับรู้สึกกดดันตื่นเต้นไหมเมื่อถูกนักศึกษาตั้งคำถามที่ Harvard ไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยนี่ใช่ไหม เราตอบได้เราก็ตอบตอบไม่ได้เราก็ตอบว่าเราไม่รู้แค่นั้นเองนะโคมไฟตั้งโต๊ะช่วยลดการใช้สายตายังไงมันไม่ได้ลดการใช้สายตาคือการใช้สายตาถ้าคุณจะลดคุณต้องหลับตานะครับโคมไฟไม่ได้ช่วยให้คุณลดการใช้สายตายังไงอันนี้ก็คือไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับถ้ามองแล้วมันแสบตาคุณเอาโคมไฟที่มันสีอ่อนหน่อยสิถ้าสีเข้มมันก็อาจจะแสบตาก็ได้นะครับขอบคุณคุณปริมนะครับที่ส่งกุหลาบมาเนาะการกระโดดทำให้เกิด microfracture ที่เข่าแล้วทำให้สูงจริงหรือเปล่า
ก็มีส่วนนะครับแต่มันไม่ถึงขั้น micro fracture หรอกครับก็เยอะเกินนะฮะไขมันพอกตับพังผืดลำดับ2ว่าเด็กๆฉีดวัคซีนตับอักเสบควรฉีดอยู่แล้วฮะขมิ้นชันแคปซูลทาน2เม็ดนี่อันตรายต่อร่างกายหรือไม่อย่างไรเมื่อก่อนเคยเป็นแผลกระเพาะแล้วอาการดีขึ้นจนหายถ้าอาการดีขึ้นจนหายก็ไม่ต้องทานแล้วสิครับใช่ไหมเหมือนถ้าเกิดคุณมีแผลแล้วคุณรักษาแผลจนหายคุณจะใช้การรักษานั้นต่อไปเรื่อยๆเหรอ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยตรงจุดประสงค์สักอย่างหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดคุณชอบกินก็ตามสบายปัญหาของขมิ้นชันก็คือถ้าเกิดคุณกินยาอะไรสักอย่างอยู่ขมิ้นชันอาจจะมีผลดีหรือผลเสียกับยาที่คุณกินแบบไหนแบบหนึ่งก็ได้แต่ตอบไม่ได้ว่าจะเป็นผลยังไงนะครับท้องเสียกินคาร์บอนมา8เม็ดแล้วยังไม่หายเลยแปลกไหมครับไม่แปลกครับเพราะว่าปกติคาร์บอนมันไม่ทำให้คุณหายท้องเสียอยู่แล้วนะถ้าจะกิน Imodium สิจะได้ท้องหายเสีย เตะบอลจะได้คาร์ดีโอไหมครับได้ครับเราไปทัศนศึกษาในวัยมัธยมเพราะทางบ้านเศรษฐกิจไม่อำนวยพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆสนุกมากประสบการณ์ใหม่ๆนั่นสิมีการคันตามแขนขาเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วต้องทานยาอะไรต้องไปตรวจก่อนแหละครับมันก็เกิดจากหลายอย่างเช่นคุณไปเจออะไรที่คุณแพ้มาก็ได้นะครับแต่แพ้อะไรก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเช่นซักเสื้อไม่สะอาดผงซักฟอกเยอะเกินไปใช้แชมพูหรือว่าน้ำยาอาบน้ำสบู่อาบน้ำอันใหม่นะครับหรือครีมทาตัวหรือไปโดนแมลงกัดอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเจอตัวบุ้งเจอต้นไม้อะไรสักอย่างหรือกินอะไรเข้าไปสักอย่างแล้วมันแพ้อย่างเงี้ยนะครับก็ตอบไม่ได้เหมือนกันต้องไปตรวจดูนะครับกินยากดภูมิแล้วจะมีลูกมีผลกับลูกตอนโตขึ้นไปในอนาคตไหมเพราะมีลูกหลังผ่าตัดเป็นอวัยวะ เอ่อมันมีผลตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์แล้วครับดังนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงยานะครับคือถ้าเกิดว่าคุณตั้งครรภ์อยู่เนี่ยยาในคนที่ปลูกถ่ายอวัยวะเราจะเปลี่ยนเป็นtacrolimus azathioprine แล้วก็ prednisolone นะครับตัวที่ห้ามกินเด็ดขาดก็คือ mycophenolate แล้วก็ยากลุ่ม mTOR inhibitor เช่น sirolimus everolimus พวกนี้ห้ามกินเพราะว่าเด็กจะผิดปกตินะครับแต่ถ้าเป็น3ตัวที่เมื่อกี้ผมว่าไปนะ tacrolimus prednisolone azathioprine ตัวนี้กินได้เด็กไม่มีปัญหานะครับเวียนหัวอ้วกอาเจียนเหงื่อออกด้วยอันตรายไหมครับขึ้นกับสาเหตุที่เป็นครับถ้าเกิดว่าทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันเป็นแค่เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนธรรมดาจากการที่คุณนอนไม่พอไม่ได้อันตรายอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นจากเส้นเลือดในสมองมันตีบมันแตกอย่างเงี้ยอันนี้อันตรายมากนะครับเสียชีวิตได้เลยนะดังนั้นในเมื่อผมไม่รู้ว่าคุณเกิดจากอาการอะไรก็ตอบไม่ได้เหมือนกันตอนเด็กไปทัศนศึกษาอยากไปก็ดีนะครับผมก็ชอบเหมือนกันถ่ายรูปกับเพื่อนๆ เสียงแหบลงแต่ไม่เจ็บคอไม่มีเสมหะตะโกนเสียงดังไม่เคยตะโกนเสียงดังอันตรายไหมครับอันตรายครับนี่กำลังบอกผมว่าไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนว่าทำไมมันถึงเสียงแหบแปลว่าอันตรายเสมอต้องไปตรวจนะครับเพราะบางคนมีกรดไหลย้อนเสียงก็แหบบางคนมีมะเร็งกล่องเสียงก็เสียงแหบเหมือนกันดังนั้นผมไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงกันแน่นะครับเพียงแต่พยายามจะบอกว่าเฮ้ยฉันไม่มีอาการติดเชื้ออะไรนะฉันไม่มีอาการตะโกนเสียงดังนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเสียงแหบถ้าไม่รู้แปลว่าอันตรายเสมอต้องไปตรวจให้รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ผู้ป่วยติดเตียง5ปีแล้วทำไมไม่ตุยก็คุณเลี้ยงดีครับให้อาหารทุกวันนะดูแลดีก็ไม่ตุยครับคุณลองไม่ให้อาหารสิปล่อยไว้เฉยๆไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำแล้วปล่อยมันนอนไว้งั้นน่ะเดี๋ยวก็ตุยครับไม่ถึง5ปีแน่นอนบอกเลยนะครับกินเจแล้วไมเกรนมีขาบวมมีอาการเจ็บกล้ามหน้าอกซ้ำเป็นโรคอะไรหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ตอบไม่ได้เลยนะถ้าคุณสงสัยอันนี้ต้องไปตรวจดูนะครับคือเรื่องไมเกรนเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคุณกินพลังงานไม่เพียงพอก็อธิบายได้แต่ทำไมขาบวมแล้วเจ็บตรงหน้าอกอันนี้ไม่รู้แล้วนะ นั้นต้องไปตรวจแล้วมันไม่ได้ขาบวมไม่เกี่ยวอะไรกับกินเจด้วยครับนะฮะยกเว้นว่าคุณกินโปรตีนไม่พอแล้วก็ทำให้ขามันบวมจากการขาดโปรตีนอันนี้ก็จะมีความเกี่ยวข้องกันได้นะครับปวดสะโพกซ้ายลามไปที่ต้นขาเช็คอาการเหมือนเป็นสลักเพชรจมโอเคมีวิธีแก้ไหมมีครับถ้าเป็นสลักเพชรจมแน่นอนคุณไปกดในยูทูบแล้วก็หาวิธีในการยืดกล้ามเนื้อ piriformis นะครับมันก็จะแก้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายืดแล้วมันไม่หายก็แสดงว่านี่ไม่ใช่สลักเพชรจมแล้วครับและไอ้การออกกำลังกายหรือการยืดกล้ามเนื้อ piriformis เนี่ยต้องทำไปตลอดนะทำหยุดๆหรือทำแล้วมันหายแล้วก็เลิกทำอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ติดหักคอมากๆแล้วจะหายปวดจะแก้ไขป้องกันยังไงแก้ไม่ได้ครับถ้าคุณติดคุณก็ต้องแก้ที่อาการติดก็อย่าไปหักคอต้องเตือนตัวเองเรื่อยๆหรือเอาปลอกคอมาใส่ปลอกคอแบบมีหนามอะหนามแหลมๆเลยหักปุ๊บโดนหนามแทงเลยเลิกทำเลยนะครับก็ได้นะครับ ก็คุณชอบอะคุณก็ต้องทำใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคุณอยากจะเลิกมันก็ต้องหาทางเลิกที่แบบเฮ้ยเพื่อนถ้าเราหักคอก๊อบแก๊บนะตบหัวเราได้เลยตบแล้วเดี๋ยวเราให้ตังค์ด้วยตบละ100บาทตบละ100บาทอย่างงี้ถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยเพื่อนทุกคนก็จะเฮ้ยดีไอ้นี่มันหักคอเมื่อไรข้าจะมายืนตบหัวมันเลยแล้วก็มันจะต้องจ่ายเรา100บาทด้วยนะคุณอาจจะเลิกหักคอไปเลยก็ได้ครับนะมันก็ต้องหาวิธีแก้ไขอะไรสักอย่าง ระดับน้ำตาล130-150ติดต่อกันมา3วันทั้งที่กินข้าวน้อยไม่มีของหวานเลยก่อนหน้านั้นอยู่ไม่เกิน110พอมีอะไรแนะนำหรือเปล่าสิ่งที่ควรทำก็คือไปดูเลยไอ้ของที่กินไม่ว่าจะกินน้อยกินเยอะเนี่ยมันมีน้ำตาลปนแน่นอนบอกเลย100%ไม่มีทางไม่มีนะครับไม่มีทางไม่มีเลยคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเป็นอย่างงี้แล้วก็งงพองงใช่ไหมเวลาเข้ามานอนในโรงพยาบาลแล้วผมจำกัดอาหารที่เขากินบอกว่าไอ้นี่ก็ห้ามกินนั่นก็ห้ามกินเฮ้ยน้ำตาลลงเองเฉยเลยโดยไม่ต้องใช้ทำอะไรเลย ดังนั้นมันแปลให้ผมชี้ชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่คุณกินเนี่ยยังไงก็มีน้ำตาลคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นอาหารปกติเอ๊ะผลไม้ก็ธรรมดานี่นาไอ้ผลไม้เนี่ยตัวดีเลยน้ำตาลอย่างเยอะเลยนะครับใช่ไหมดังนั้นอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณกินอยู่ยังมีน้ำตาลอยู่ต้องไปหาดูว่ามันคืออะไรนะครับคลิปเกี่ยวกับฝังเข็มไม่เคยทำครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรยกเว้นอาการปวดนะครับเลิกบุหรี่นานแค่ไหนปอดถึงจะกลับมาดีเหมือนก่อนสูบขึ้นอยู่กับคุณสูบมาเยอะแค่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดคุณสูบมาเยอะไม่มีทางที่จะกลับมาเหมือนเดิมไม่มีทางนะครับ อย่างเช่นคนที่สูบมา1ซองเกิน20ปีขึ้นไปต่อให้คุณหยุดมาชาติหน้าก็ไม่มีปกติโอกาสในการเกิดมะเร็งเนี่ยมันต่ำลงมาก็จริงแต่ก็ยังสูงกว่าคนที่ไม่เคยสูบเลยอยู่ดีนะครับนั่นหมายความว่าคุณรีบเลิกไปตั้งแต่แรกจะดีกว่าแล้วที่เหลือคือต้องภาวนาหวังว่าไอ้สิ่งที่เราสูบไปเนี่ยร่างกายเรายังรับได้แล้วมันจะกำจัดของที่มันไม่ดีออกไปจากร่างกายเราได้เองนะครับ ไม่มีวิธีในการถ้าทำให้มันเป็นปกติ100%มันทำไม่ได้นะผมเคยแนะนำวิธีต่างๆในการดูแลตัวเองเรื่องสุขภาพของโรคปอดนะมีทั้งการขับสารพิษออกจากปอดการออกกำลังกายการกายภาพปอดมันทำยังไงก็ลองไปฟังคลิปพวกนั้นดูแล้วกันนะครับกลูโคซามีนช่วยเรื่องข้อเข่าเสื่อมได้จริงไหมครับจริงแต่ในบางคนเท่านั้นถ้าเกิดคุณกินไปปุ๊บ3-4เดือนไม่เห็นมันแตกต่างจากเดิมยังไงเลยหยุดกินได้เลยครับ หายใจแล้วติดที่หน้าอกบังอกช่วงบนรู้สึกท้องมันตึงอันนี้ตอบไม่ได้ครับถ้าไปหาหมอบอกว่าปอดปกติดีก็ดีแล้วครับนะอืมคือการที่มาบอกอาการเหล่าเนี้ยมันมีหลายอย่างที่เป็นไปได้ยกตัวอย่างเช่นข้อแรกเลยนะถ้าคุณมีกรดไหลย้อนคุณก็เป็นอย่างนั้นได้ถ้าคุณมีหอบหืดซึ่งเกิดอาการเวลาออกกำลังกายก็เป็นอย่างนั้นได้นะหรือถ้าเกิดคุณมีการเต้นหัวใจของหัวใจผิดปกติก็เป็นแบบนั้นได้แต่ปัญหาคือตอนที่ไปตรวจกับหมอแล้วอาการมันไม่แสดงคุณก็ตรวจไม่เจอถูกไหมครับ นั่นแหละคือสิ่งที่มันต้องซักประวัติอะไรมากกว่านี้นะครับถ้าบอกมาแค่นี้ผมก็ยังตอบไม่ได้อะต่อให้หมอเก่งกว่านี้ก็ตอบไม่ได้อยู่ดีว่าเฮ้ยบอกมาปุ๊บอันนี้เป็นอะไรต้องทำยังไงต่ออันนี้ไม่รู้นะถ้าเป็นผมก็จะซักประวัติไอ้พวกเมื่อกี้มากขึ้นอีกเยอะกว่าผมจะบอกได้ว่ามันเป็นอะไรนะครับอืมไปนอนพักเลยครับคุณ Best Ever 5นะครับไม่เครียดก็ดีแล้วล่ะครับคบคนที่ควรคบนี่เป็นสิ่งที่บรรเทาความเครียดความกังวลใช่แล้วครับ ใช้ CPAP อยู่ถ้าลดน้ำหนักมีโอกาสหายจาก Sleep Apnea ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าน้ำหนักของคุณตอนแรกมันเท่าไรเช่นสมมุติว่าน้ำหนักเป้าหมายคือ60กิโลกรัมแล้วตอนนี้มัน100เนี้ยคุณลดลงมามีโอกาสหายขาดนะแต่บางคนก็ไม่หายครับเพราะว่าบางคนปัญหามันไม่ได้อยู่ที่น้ำหนักอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่โครงร่างด้วยนะครับเพราะว่าโครงกระดูกของคนเอเชียเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เกิด Sleep Apnea ได้สูงกว่าคนยุโรปถึงแม้ว่าจะไม่อ้วนก็ตามนะครับดังนั้นก็ต้องดูเป็นรายๆไปว่ามีโอกาสหรือไม่มีโอกาสนะครับตอบไม่ได้นะครับไทรอยด์สูงควรเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆไหมไม่ต้องเลี่ยงครับสามารถออกได้ครับเพราะว่าไทรอยด์เป็นพิษมันก็กินยารักษาก็ทำได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ
เป็นนักมวยต้องโดนต่อยทุกวันมีผลต่อสมองระยะยาวไหมมีเป็นอย่างยิ่งเลยครับคุณดูตัวอย่างโมฮัมหมัดอาลีนะเป็นนักมวยโดนต่อยหัวเรื่อยๆตอนสุดท้ายของชีวิตเป็นไงเป็นอัลไซเมอร์เป็น Parkinson แบบขนาด Mike Tyson ไปหาอย่างเงี้ยจำ Mike Tyson ไม่ได้อย่างเงี้ยคุณไปดูในวิดีโอสิเป็นอย่างงั้นเลยนั่นคือโดนต่อยเรื่อยๆนะครับระยะยาวมีวิธีให้นอนหลับเร็วไหมครับมีครับเคยทำคลิปไปแล้วไปฟังดูแล้วกันนะครับ อายุ24ช่วยตัวเองทุกวันอยากถามว่าทำยังไงถึงจะเลิกการติดตรงนี้ไปได้คุณไปออกกำลังกายแทนครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีความอยากจะทำอะไรสักอย่างกับตัวเองก็ไปออกกำลังกายแทนมีใช่ไหมคุณวิดพื้นไปเลย100ทีถ้าตอนนี้คุณทำได้10ทีทำให้มันได้100ทีเสีย10ทีพักหายเหนื่อยเอาอีก10ทีทำไปเรื่อยๆให้มันได้100ทียังมีความอยากอยู่ใช่ไหม Squat นะทำอะไรก็ได้ให้มันร่างกายมันเหนื่อยเต็มที่เดี๋ยวมันก็จะแก้ไขภาวะนี้ได้เองนะครับ หรือจะไปต่อยมวยก็ได้เหมือนเมื่อกี้อะครับหมอบอกว่าป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบบีหมายความว่าอาการโรคเป็นถึงขั้นไหนระยะที่5ผมไม่เคยใช้ระยะพวกนี้ดังนั้นผมไม่สามารถตอบได้นะครับก็ต้องไปสอบถามหมอเอาเองนะครับว่าตับของเรามันเสียไปแค่ไหนนะครับแล้วจำเป็นจะต้องทำอะไรต่อหมอก็จะต้องเป็นคนบอกคุณเองนั่นแหละครับถ้าเขาบอกคุณมาแล้วคุณงงๆออกมาจากนอกห้องเอ๊ะงงกลับเข้าไปใหม่เลยครับไปถามว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่มันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าถ้ามาถามผมไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคุณเลยอะ SGLT SGAPT เท่าไรนะครับทำ FibroScan ได้ค่าเท่าไรใช่ไหมแล้วก็มีม้ามโตหรือยังมี Hematocrit เป็นเท่าไรยังไงคือไม่มีข้อมูลอะไรเลยอย่างงี้จะไปตอบอะไรได้ยังไงคือไม่รู้เรื่องเลยนะครับขอบคุณคุณตุ๊กๆนะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมาเช่นกันนะครับคุณสิริอาราดาก็ส่งไอติมมาอีกแล้วนะครับก็ขอบคุณด้วยครับไอติมมีกุหลาบนี่คือเอากุหลาบปักไอติมแล้วก็กินดูน่าจะดีนะครับ อาหารเสริมวิตามินต่างๆคิดว่าดีไหมครับถ้าเกิดคุณขาดก็ควรกินแต่ถ้าเกิดคุณไม่ขาดอยู่แล้วไม่ควรกินถ้าถามผมนะสิ่งที่ผมอยากให้คุณเน้นมากกว่าคือกินอาหารให้มันครบหมู่สมบูรณ์สมดุลไม่ใช่ไปบอกว่าจะต้องกินอาหารเสริมตัวนั้นตัวนี้ยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเช่นเฮ้ยชีวิตเนี้ยฉันไม่เคยกินปลาเลยอะแล้วก็ไม่ชอบปลาด้วยกล้างมันเยอะไม่ชอบเห็นหน้าปลาแล้วอยากจะเอาตีนเขี่ยทิ้งอย่างเงี้ยอ่าถ้าแบบนั้นน่ะคุณกิน Fish Oil อะน่าจะมีประโยชน์นะครับ หรือแบบเห็นผักกินไม่ได้มันเขียวๆยังไงไม่รู้เราไม่ชอบความเขียวมันเหม็นเขียวเราชอบอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ผักนะครับอย่างงี้คุณก็อาจจะกินแมกนีเซียมเสริมเพราะว่าคุณจะขาดแมกนีเซียมได้เป็นต้นนะครับก็แล้วแต่แล้วกันนะครับแต่ถ้าถามผมกินอาหารธรรมดาให้มันครบจะดีกว่านะครับประมาณหนังสือที่ได้อ่านไปตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันไม่น่าได้แล้วครับลืมไปแล้วว่าเท่าไรแต่แน่ๆคือสูงกว่าตัวผมแน่นอนนะครับแค่หนังสือในคณะแพทย์ที่ผมอ่านก็น่าจะสูงล้นเพดานไปแล้วมั้งครับ เม็ดเลือดขาวต่ำไม่มีอาการอะไรเกี่ยวกับทานโปรตีนน้อยไปหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับอืมอายุเกิน20ร่างกายหมดมีสิทธิ์ในการเพิ่มความสูงแล้วใช่ไหมครับมันสูงได้อีกนิดเดียวแต่ไม่มากแล้วล่ะนะครับเป็นไซนัสครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วตอนนี้ก็มาเป็นอีกมีวิธีการดูแลตัวเองกับไซนัสอย่างไรบ้างก็ถ้าเกิดว่าคุณมีโรคภูมิแพ้คุณต้องใช้ยาแก้ไขภูมิแพ้ให้มันหายนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไซนัสอักเสบในช่วงนี้อาจจะต้องทำการส่วนล้างไซนัสเพื่อล้างเอาพวกเมือกที่มันมีการอักเสบติดเชื้อออกมาให้หมดมันจะได้เคลียร์ทำให้โพรงไซนัสเนี่ยมันโล่งแล้วมันจะได้ไม่ติดเชื้อซ้ำมันก็จะหายได้นะครับขอบคุณคุณสปอยนะครับที่สนับสนุนมานะครับยาดมมีผลเสียอะไรไหมครับมีในบางคนถ้าดมมันมากจนเกินไปผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับไปหาฟังคลิปนั้นดูนะครับ ข่าวเด็กเสียจากไฟไหม้รถบัสถ้าเราเจอเหตุการณ์เดียวกันเราจะเอาตัวรอดจากการสำลักควันหนีออกมาไม่ได้จนไฟลุกลามมาคลอกน้องๆได้ผมว่าหนีไม่ทันหรอกครับคนที่หนีทันน่าจะเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าแล้วกระโดดออกมาอย่างรวดเร็วอะคนที่อยู่ตรงกลางอยู่ๆไฟมันมาจากข้างหน้าคุณจะหนีไปไหนอะคุณหนีไปข้างหลังแล้วถ้าเกิดว่าไปข้างหลังเสร็จคือผมยังนึกภาพไม่ออกอะถ้าเห็นประตูฉุกเฉินน่ะแล้วเปิดประตูออกมาไม่ได้อย่างเงี้ยคืออันนั้นก็ต้องเป็นปัญหาที่ประตูนะครับหาค้อนในนั้นที่มาทุบคือไม่รู้ค้อนมันอยู่ตรงไหน แล้วถ้าได้ค้อนมาคุณรู้ไหมว่าต้องทุบยังไงเออคุณเคยสังเกตไหมถ้าเกิดว่าขึ้นไปบนรถรถรถอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีค้อนให้คุณทุบเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเอาค้อนนั้นมาแล้วทุบยังไงให้กระจกมันแตกได้
เพราะว่าไอ้กระจกพวกเนี้ยมันทำมาเพื่อป้องกันไม่ให้กระจกมันแตกง่ายอยู่แล้วนะถ้าคุณทุบคุณต้องรู้ว่าคุณทุบตรงไหนถ้าใครไม่รู้นะครับให้ทุบที่มุมกระจกสมมุติมันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับกรอบกระจกสี่เหลี่ยมทุบตรงกลางเนี่ยไม่ได้ประโยชน์เลยคุณทุบมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยทุบตรงมุมพวกเนี้ยขอบมันน่ะแตกนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเคยมีใครสังเกตหรือสงสัยมันมาก่อนหรือเปล่านะแต่เผื่อไว้ผมบอกให้คุณรู้ไว้แล้วกันถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วบังเอิญมีค้อนเนี่ยอย่าไปทุบตรงกลางให้ทุบขอบๆนะครับจำไว้ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าแต่จำไว้ก่อนทุบที่ขอบนะครับอืม แต่ที่เหลือสมมุติว่าเปิดประตูออกมาได้มันสูงนะมันหรือมีคนบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นรถที่อเมริกาเขาจะเปิดหลังคาได้เปิดหลังคาแล้วออกยังไงอะคือไฟมันก็ขึ้นไปข้างบนความร้อนมันลอยขึ้นข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมคุณหนีออกไปไฟลนก็ตายอยู่ดีอะหรือถ้าเปิดประตูออกมาแล้วคุณทำไงคุณก็กระโดดลงมาพื้นข้างล่างมันอาจจะมีโอกาสรอดได้บ้างอะนะครับคือมันหลายขั้นตอนมากแหละเปิดประตูออกหรือเปล่าไฟไล่มาเร็วเกินกว่านั้นหรือเปล่าถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในแล้วแบบ ไฟมันอยู่ข้างหน้ามันไม่มีทางออกหน้าต่างมันปิดอยู่อย่างเงี้ยไฟมันอัดเข้ามาเร็วๆก๊าซพิษเยอะแยะไปหมดนะครับคุณหายใจเข้าไปคำเดียวก็อาจจะสลบไปเลยก็ได้ใช่ไหมสลบก็ไม่มีแรงจะไปทำอะไรแล้วประตูก็เปิดไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้มันเร็วอะครับดังนั้นคือถามผมเนี่ยโอกาสรอดมันยากมากเลยนะครับอืมอันนี้อะไรให้เลือดนี่ถ้าเราตรวจเจอ unexpected antibody แล้วตรวจ cross match มีโอกาส incompatible ได้เลยไหมครับแปลว่าอะไรวะเนี่ยอ่านแล้วงงมากเลย คือหมายความว่าเราไปตรวจเจอแอนติบอดีถ้าเราตรวจเจอแอนติบอดี cross match ต้องเป็น positive เสมอครับไม่ใช่แค่มีโอกาสคือ100%เต็มเลยก็แปลว่ามัน incompatible แน่ๆอยู่แล้วปัญหาคือคำว่า incompatible ของคุณน่ะหมายความว่าอะไรกันแน่ใช่ไหมคุณยอมรับ minor incompatibility หรือเปล่าใช่ไหมครับเช่นสมมุติว่าคุณมีคนที่แบบอุบัติเหตุเลือดไหลมาแล้วคุณต้องรีบให้เลือดอย่างเงี้ยถ้าคุณมี Group O negative อย่างเงี้ยคุณก็ให้ไปเลยคุณไม่สนใจ minor ว่ามันจะมีปัญหาเรื่อง RH หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็น minor group แบบ Duffy Kelp Sutherland อะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันแล้วให้มันไปเลยนะครับเพราะว่าเรายอมรับ incompatibility ได้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณจะแบบเฮ้ยไม่สนใจเลยเว้ยมี incompatibility นิดหนึ่งเราก็ถือว่า incompatibility เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคุณเจอ antibody นะอันเนี้ย incompatible 100%เต็มปัญหาคือคุณยอมรับมันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองดังนั้นคำถามนี้ไม่เคลียร์ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับ เป็นสะเก็ดเงินอะไรที่ควรงดบ้าง อันนี้ต้องไปสังเกตเอาเองแหละครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมันจะมีของบางอย่างที่กินเข้าไปแล้วสะเก็ดเงินมันกำเริบนะครับแต่แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะบางคนมีอาหารบางอย่างกินแล้วเป็นแต่อีเพื่อนเรานี่เป็นสะเก็ดเงินเหมือนกันกินไม่เห็นมันเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับดังนั้นจะไม่เหมือนกันแล้วมันก็จะมียาบางตัวที่ทำให้สะเก็ดเงินมันเพิ่มขึ้นได้ตัวที่แบบเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นยากลุ่ม Beta Blocker นะครับ เช่นยาลดใจสั่นยาลดความดัน Metoprolol Propranolol อะไรพวกเนี้ยนะถ้าใครที่ใช้ยาพวกนี้อยู่บางทีสะเก็ดเงินมันเป็นเยอะกว่าปกติแต่ถ้าจำเป็นมันก็ต้องใช้เนาะถ้าเรามีโรคหัวใจด้วยสะเก็ดเงินด้วยมันก็ต้องใช้เนาะก็ต้องไปแก้ไขด้วยวิธีอื่นนะครับถ้าช่วยออกมาได้ก่อนไฟลุกแต่น้องสลบควันปกติมีวิธีกู้ชีพเบื้องต้นยังไงบ้างเอาไปตรงที่มันไม่มีควันครับเดี๋ยวก็จะหายใจขึ้นมาได้เองนะครับแล้วถ้ารถกู้ภัยมาเอาออกซิเจนมาให้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็คำชีพจรไว้ด้วยถ้าชีพจรมันหยุดเต้นไปแล้วก็ปั๊มนะครับคุณสปอยบอกว่าอายุ28สนใจนิติเวชยังทันโอ๊ยทันถมเถเลยครับนี่ยังถือว่าเด็กมากเลย28นี่เขาเรียกว่าเด็กน้อยครับอืมเป็นเด็กน้อยที่สามารถเรียนต่อได้ครับไม่มีปัญหาบริจาคโลหิตทุก3เดือนดีไหมครับก็ดีนะครับเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับสวัสดีคุณหมูกรอบนะครับ หมอที่เพิ่งจบเฉพาะตาตอน30บวกเจอคนไข้ปกติหมอควรไหว้ก่อนไหมครับหรือแบบไหนถึงเหมาะสมผมว่าก็ธรรมดาๆนะไม่ได้รู้สึกว่าการไหว้มันต้องใครไหว้ก่อนไหว้หลังนะครับถังแก๊สกลัวระเบิด
ด้วยนั่นสินะฮะกินเบียร์ระดับประมาณเท่าไหร่ถึงไม่กระทบกับสุขภาพถ้าให้ไม่กระทบเลยอะผมว่าก็อาทิตย์ละ2 ครั้งครั้งละไม่เกิน1 ขวดเล็กนะครับเพราะว่าบางคนบอกว่ากินเราไปเห็นงานวิจัยบอกว่าคนกินแอลกอฮอล์จากเบียร์เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายก็กินได้2 กระป๋องต่อวันนะใช่ไหมแต่ไอ้นั่นก็มีปัญหาต่อสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าเบียร์ก็คือแคลอรีที่มันสูงมากแล้วนั้นบางคนกินเข้าไปก็เป็นเกาต์ได้นะครับกินเข้าไปแล้วก็มีปัญหาทางด้านของไตรกลีเซอไรด์สูงได้จากไอเบียร์นี่แหละนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าคนก็บอกกินแอลกอฮอล์ได้แค่นี้ไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายแต่มันก็เกิดครับนะขึ้นอยู่กับคุณปัจจัยเสี่ยงหรือเปล่าบางคนกินอาจจะไม่เป็นอะไรแต่บางคนกินก็เป็นนะฮะฝนตกหนักไม่มีฟ้าร้องถ้าตกหนักขึ้นต้องปิดเครื่องไม่เป็นไรครับมาฟังย้อนหลังได้เนาะตั้งท้องแล้วตัดหนังหน้าท้องออกไปพร้อมกันเลยดีอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะทำ Mammogram Period 3ต้องดูแลตัวอย่างไรให้ไปตรวจตามที่หมอเขาแนะนำครับไม่มีอะไรที่เราต้องทำเป็นพิเศษนะครับ ทำพื้นฐาน6ข้อที่ผมแนะนำไปก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วเกิดหมอเขานัดไปอีกทีเมื่อไหร่ก็ตามนั้นนะครับถ้ากลายเป็น BRAF4 เมื่อไหร่ก็ต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจเนาะสูบบุหรี่มา2ปีนี้ปัจจุบันอายุ20ปีเลิกตอนนี้นานแค่ไหนปอดถึงจะดีขึ้นคุณสูบวันละเท่าไรถ้าวันละ1ตัวมา2ปีไอ้พวกนี้ก็ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็6เดือนขึ้นไปอะนะครับ เนื้องอกสมอง8เซนมีทางรักษาไหมครับเนื้องอกสมองอันเนี้ยคือเนื้องอกชื่อว่าอะไรครับถ้าเนื้องอกชนิดนี้ชื่อว่า GBM Glioblastoma multiforme บอกเลยครับว่าเสียชีวิตแน่นอนไม่มีทางรักษานะครับมันใหญ่ขนาดนั้นแล้วแต่ถ้าเป็น meningioma แล้วไม่โดนส่วนสำคัญเจอหมอที่เขาเก่งๆผ่าตัดออกโดยไม่โดนสมองข้างเคียงเนี่ยอันนี้โอกาสหายสูงมากนะครับแต่บอกเลยครับว่ายากมากแล้วก็จะหายหรือไม่หายหายกี่เปอร์เซ็นต์หายไม่กี่เปอร์เซ็นต์ต้องไปถามหมอที่เขาผ่าตัดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมตอบคุณไม่ได้นะครับทานอาหารเสร็จไม่ควรอาบน้ำทันทีใช่ไหมครับมันก็อาบได้อะครับแต่ว่ามันจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวหน่อยนะครับ Osamin S คืออะไร Osamin ไม่รู้จักนะครับดังนั้นตอบไม่ได้นะครับไม่รู้ว่า Osamin เอาไว้ทำอะไรนะ อย่างนี้แหละเวลาคนเราเนี่ยคุยถึงเรื่องยาสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือยาเนี่ยมันมียี่ห้อกับมีชื่อของมันนะครับผมต้องการทราบว่าชื่อของมันจริงๆชื่อว่าอะไรซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นวงเล็บตัวเล็กๆที่อยู่ใต้ชื่อยี่ห้อนะครับเช่น Tylenol เนี่ยมันเป็นยี่ห้อยาจริงๆชื่อ Paracetamol หรือมีอีกคำหนึ่งก็คือ Acetaminophen นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นตัวแปลกๆที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมันก็ไม่รู้จักอยู่ดีนะครับผมจะไปรู้จักยี่ห้อทุกยี่ห้อได้ยังไงนะครับมีวิธีปรับเวลานอนให้ได้ผลจริงๆไหมครับมีครับเคยเล่าไปแล้วด้วยครับต้องไปหาฟังในคลิปพวกนั้นแล้วก็ในไลฟ์เรื่องการนอนไม่หลับเรื่องการนอนธรรมดาเนี่ยก็แนะนำไปแล้วนะครับผ่าตัดปอดตรวจสุขภาพประจำปีมีพังผืดเกาะปอดเป็นอันตรายไหมก็ไม่เป็นอันตรายครับมันก็เป็นจากการผ่าตัดธรรมดานะครับขับรถกลับบ้านฟังเป็นพอดแคสต์ก็ดีนะครับ อายุ50มือชาไปหาหมอให้ยาลดคลายกล้ามเนื้อกับวิตามินมากินแค่นี้เองกลับไปถามเลยครับว่าทำไมมือถึงชานะครับเพราะว่าเราตอบแทนไม่ได้ว่าเขาตรวจแล้วเจออะไรนะครับเป็น asthma ออกกำลังกายแบบแอโรบิกเหมาะสมไหมครับเหมาะสมนะครับง่วงนอนขับรถไปไหว้พระก็ดีแหละครับฉีดวัคซีนโควิดเป็นเข็มแรกถ้าต้องการแค่การอาการหนักฉีดเข็มเดียวได้ไหมครับไม่ได้ครับถ้าไม่เคยฉีดครั้งใดครั้งหนึ่งก็ต้อง2เข็มเสมอนะครับถึงแม้ว่าหมอที่คุณไปบอกวันนั้นเขาบอกให้คุณฉีดเข็มเดียวก็ตามนะครับผมก็ตอบวันนั้นไปแล้วนะฮะ ดาร์ธเวเดอร์อยู่ข้างนอกนะครับออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอวิ่งนานๆไม่ได้เวตจะทำให้มวลกล้ามเนื้อลดไหมครับถ้าทำเยอะๆเนี่ยลดนะครับลดคุณลองสังเกตดูนักวิ่งมาราธอนน่ะก็ลดแต่ถ้าเกิดคุณวิ่งแบบสปรินต์เนี่ยจะไม่ลดเหมือน Usain Bolt ก็จะกล้ามใหญ่ๆแบบนั้นดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณออกกำลังกายแบบไหนต่างหากนะครับคาโนซีนลดสมองช้าหัวตื้อจริงไหมครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับซุปไก่สกัดคาโนซีนพวกนี้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับบางคนก็ดีขึ้นนะครับ วิธีวัดมวลไขมันในร่างกายที่แม่นยำได้ที่ไหนโรงพยาบาลครับให้เขาตรวจ DEXA scan นะ DEXA
อันนี้แม่นที่สุดแล้วมันจะตรวจมวลกระดูกมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อในร่างกายนะครับวิธีอื่นไม่มีแม่นเท่านี้แน่นอนนะฮะสวัสดีจากเท็กซัสสวัสดีจากแอตแลนตาด้วยนะครับเป็นทาลัสซีเมียฮีโมโกลบิน H constant spring มีผลให้เวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีมีค่าตับต่างจากเกณฑ์ปกติไหมมันไม่ควรต่างจากเกณฑ์ปกติครับยกเว้นว่ามีเม็ดเลือดแดงแตกอยู่เรื่อยๆฮีโมโกลบิน H เนี่ยเมื่อไหร่ที่ร่างกายมีความเครียดไม่ว่าจากสภาพจิตใจหรือการเจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกได้นะฮะพวกนั้นก็จะมีปัญหานะแตกมากๆก็ธาตุเหล็กเกินในร่างกายก็อาจจะมีตับมีปัญหาดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีการแตกของเม็ดเลือดแดงบ่อยแค่ไหนแต่โดยทั่วไปไม่ควรมีปัญหาเรื่องตับนะครับ AI คือข้อมูลที่ถูกป้องหรือเปล่าไม่เสมอไปครับบางทีก็ถูกบางทีมันก็ไม่ถูกดังนั้นคุณต้องมีหน้าที่เช็กนะครับอืมมะเร็งเต้านมกินคอลลาเจนได้ครับทำไมคนเอเชียมีโอกาสเป็นโรคหลายอย่างมากกว่าครับไม่ครับคนต่างประเทศก็มีโอกาสเป็นโรคอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดนะฮะเหมือนกันนั่นแหละนะฮะเพียงแต่มันเป็นคนละโรคเท่านั้นเองตามพันธุกรรมนะฮะที่แตกต่างกันกล้ามเนื้อกระตุกมาหายๆนะ เป็นอะไรไหมตอบไม่ได้เลยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณเป็นอะไรนะถ้าสงสัยก็ลองไปหาหมอระบบประสาทดูนะครับให้แน่ใจว่ากล้ามเนื้อกระตุกคุณเป็นกล้ามเนื้อกระตุกปกติถ้าเป็นกล้ามเนื้อปกติกระตุกตัวไหนไม่ต้องทำอะไรครับกินน้ำให้เพียงพอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะอาจจะทานแมกนีเซียมเสริมอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันเป็นกล้ามเนื้อกระตุกแบบผิดปกติเองเงี้ยต้องรีบไปตรวจเพราะว่ามันจะมีโรคทางระบบประสาทบางอย่างที่ทำให้กล้ามเนื้อมันกระตุกแล้วอันตรายได้นะครับ เล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกเช่นบาสมีความเสี่ยงทำให้ข้อเข่าเสื่อมไหมไม่มีครับผู้ชายอยู่สูงขึ้นตอนอายุเท่าไหร่ประมาณ24-25ขอกำลังใจสอบแพทย์กสพทคุณเรซินก็เรซินนี่แปลว่าลูกเกดนะหรือว่าเป็นเรซินที่เทแล้วก็เอามาหล่อเป็นรูปอะไรต่างๆก็ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้เวลาที่เข้าไปสอบเนี่ยเจอข้อสอบที่เราอ่านมาแล้วจำได้นะครับแล้วก็สามารถทำได้ถูกต้องข้อไหนที่เราไม่รู้ก็ขอให้มั่วถูกข้อไหนที่เรากาผิดก็ขอให้กลับไปมองแล้วก็เห็นมันแล้วก็กามั่วถูกข้อนะครับเวลาถ้าเกิดสมมุติมีการสอบสัมภาษณ์เขาถามอะไรก็ขอให้เขาถามในสิ่งที่เราอยากจะตอบแล้วก็เราตอบได้เตรียมมาหมดแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วถ้าต่อไปเกิดว่าสอบเข้าแพทย์ได้จริงๆแล้วจบมาเป็นหมอที่เก่งๆนะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับตอนหลังผมป่วยก็ไปหาน้องนะอืมอย่าคิดแพงนะเว้ยเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายซวยเลยคุณวิกกี้ถามว่า is there any blood test that can tell if you are going to have an Alzheimer not always there is some association with ApoE4 if you have two copies of ApoE4 there's a chance that you might go into having an Alzheimer disease but not always there's no definite blood test that you test for this and you're gonna be showing that you might have Alzheimer in the future there's no such thing เห็นเพลง Diddy Need a Girl ร้องคู่กับ Usher เพราะดีก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะหากมี primary Sjogren syndrome ที่ไม่รุนแรงโอกาสที่จะอยู่ได้เป็นปกติสักแค่ไหนก็เหมือนปกติได้ครับส่วนใหญ่กลายเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองไม่ได้ส่วนใหญ่ครับส่วนน้อยจะกลายไปเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแต่ว่าต้องมีการตรวจสม่ำเสมอถ้ามีต่อมอะไรโตขึ้นมาสักนิดหนึ่งหรือมีอาการไม่ปกติเนี่ยต้องมาตรวจนะครับคุณซีเซียมอนดูจากจำปาสักสปปลาวก็สวัสดีนะครับสปปลาวผมยังไม่เคยไปเลยเนาะจริงๆอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรดีเหมือนกันเพราะเพื่อนผมก็ไปเที่ยวที่ลาวมาเหมือนกันน่าสนใจนะฮะเวียนหัวจากกระดูกคอเสื่อมมีวิธีรักษาไหมไม่น่าจะเกิดจากกระดูกคอเสื่อมนะยกเว้นว่าเส้นเลือดที่คอมันมีปัญหาจริงๆดังนั้นในนี้น่าจะต้องกลับไปหาหมอเขาใหม่แล้วแหละว่ามันมีอะไรอย่างอื่นเพราะว่าโดยทั่วไปกระดูกคอเสื่อมไม่ควรจะทำให้คุณเวียนหัวได้นะฉีดโปรเลียในผู้สูงอายุ87ปีที่มีกระดูกพรุนมีความจำเป็นหรือเปล่าจำเป็นครับแมกนีเซียมเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายไม่จริงครับไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหนเหมือนกันนะอันนี้น่าจะมั่วนะฮะ
ลดน้ำหนักมาระยะหนึ่งแล้วควรทำ reverse diet จริงหรือเปล่าจริงครับถ้าไดเอทที่กินอยู่ในปัจจุบันมันเป็นพวก Keto Paleo หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอน้ำหนักลดลงมาแล้วเนี่ยให้กลับไปกินแบบเดิมด้วยเพราะไม่ฉะนั้นนะร่างกายจะเกิดการขาดสารอาหารในที่สุดแล้วมีปัญหานะฮะลดน้ำหนักโดยการทานอกไก่เป็นประจำตรวจ Uric ได้ 7.5 ควรงดการทานสัตว์ปีกไม่ได้จำเป็นครับ 7.5 ยังถือว่าธรรมดาอยู่ไม่ได้ถือว่าสูงจนน่ากลัวเลยนะครับ กินคอเลสเตอรอลทำให้ปวดตัวปวดข้อหรือเปล่าไม่ควรจะปวดข้อถ้าปวดข้อไม่ใช่จากยาแล้วนะครับต้องเป็นเหตุผลอื่นแต่ถ้าปวดที่ขาตรงน่องเนี่ยมีความเกี่ยวข้องได้ครับเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ผู้เสียชีวิตจะเสียชีวิตจากควันหรือเปลวมากกว่าควันมากกว่าครับคือผมเคยทำคลิปอันหนึ่งเวลาที่เราหนีจากไฟไหม้นะถ้ามันหนีได้นะก้มต่ำเข้าไว้เพราะควันมันลอยขึ้นข้างบนถ้าเกิดคุณเอาหัวไปอยู่ข้างบนคุณหายใจเข้าไปก็สลบแน่นอนนะฮะลงไปต่ำๆไว้น่าจะดีนะแพ้กลูเตนมาหลายปีตอนนี้วินิจฉัยว่าเป็นฮาชิโมโตะเคยอ่านใน Google เกี่ยวข้องกันไม่น่าเกี่ยวนะฮะต่อไปกินอาหารที่มีแป้งสาลีทำให้ฮาชิโมโตะเป็นมากไม่น่าเกี่ยวกันเลยนะครับ ฮาชิโมโตะเนี่ยก็กินยาไทรอยด์เป็นฮอร์โมนไทรอยด์มันก็เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนะครับส่วนกลูเตนมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับอยากไปทำงานอเมริกาแล้วผมไม่ได้รับงานพ่อบ้านครับหูชั้นการอักเสบมีน้ำเหลืองหมอผ่าตัดเยื่อแก้วหูไปแล้วใส่ท่อหลังจากนั้น5เดือนท่อหลุดออกหมอบอกว่าแก้วหูที่โดนกรีดจะกลับมาปิดเองถูกต้องครับ HIV ในยุคนี้อันตรายไหมถ้ารักษาถือว่าไม่อันตรายครับ ค่ามะเร็งในช่องท้องสูง15เยอะมาก ปกติผมไม่เคยตรวจค่ามะเร็งพวกนี้ดังนั้นอย่างที่บอกผมแนะนำว่าอย่าตรวจเพราะถ้าตรวจทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยมันหมายความว่าคุณต้องไปสอบถามหมอที่เขาตรวจคุณแล้วแหละว่าคุณต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะมันจะไม่มีทางสบายใจเลยตรวจไม่เจอว่ามันมีมะเร็งซ่อนอยู่ที่ไหนหรือเปล่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตจะเป็นมะเร็งได้กี่เปอร์เซ็นต์โอกาสมีไหมคือคำถามพวกนี้มันจะไม่มีถ้าคุณไม่ตรวจนะครับแล้วมันจะเสียสุขภาพจิตไปด้วยเพราะว่ามันตรวจมันเจอเป็นบวกแล้วมันเลิกคิดไม่ได้อะมันจะวนอยู่อย่างเงี้ย ดังนั้นเรื่องนี้ต้องไปโทษคนที่เขาตรวจให้คุณดังนั้นคุณถามเขาเลยครับผมไม่สามารถตอบได้เพราะถ้าถามผมบอกว่าอย่าไปสนใจมันตั้งแต่แรกนะครับได้กลิ่นแป้งเย็นแล้วน้ำหอมจะมีหายใจลำบากเกิดจากอะไรคุณอาจจะแพ้ของพวกนั้นก็ได้เนาะอายุ58 1-2ทุ่มง่วงผิดปกตินั่งหลับไปเลยสงสัยเป็นโรคอะไรได้หรือเปล่าก็มันอาจจะเป็นเวลานอนของคุณก็ได้นะตอนนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่นเลยก็ไปตรวจการนอนหลับแล้วหน่อยนะครับบางคนหยุดหายใจในขณะหลับได้มี highly sensitive person มีอยู่จริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไร highly sensitive คือทางการสัมผัสหรือทางจิตใจนะเพราะบางคนแบบโอ้เซนซิทิฟมากมีเรื่องอะไรก็ร้องไห้เลยอันนี้ก็มีจริงนะครับอย่างเพื่อนผมเนี่ยแค่แบบบางทีขึ้นเพลงมานิดหนึ่งเฮ้ยเพลงมันยังไม่ทันไปไหนเลยร้องไห้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยมีนะครับบางทีก็ซึ้งง่ายเหลือเกินหนังมันยังไม่ทันถึงจุดไคลแม็กซ์โอ้โฮร้องไห้อะไรขนาดนั้นอันนี้ก็เยอะนะแต่บางคนก็มีแบบไปโดนตัวนิดหนึ่งก็แบบอุ๊ยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ทานลูกเกดมากคู่กับน้ำสกัดงาญี่ปุ่นผสมสลัดไม่ชอบกินผักกินมากๆจะอ้วนหรือจะมีผลเสียไหมครับระยะยาวมีครับลูกเกดนี่มันสุดยอดน้ำตาลเลยอะนะครับกินเข้าไปเยอะๆก็มีปัญหา Naturopathic Doctor รักษาคนไข้ได้จริงไหมครับสำหรับผมนะเชื่ออะไรไม่ได้เลยอาจจะทำให้สบายใจขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ M150วันละ2ขวดอันตรายไหมถ้ากินเข้าไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้อันตรายแต่บางคนกินแล้วใจสั่นก็อันตรายได้นะครับขอบคุณคุณรัศยานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งคุณรัศยาไปถือนะครับทำไมเราไม่สามารถหายขาดจากโรคเบาหวานได้อืมเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยถ้ามันเป็นเบาหวานชนิดที่1เนี่ยมันเกิดการทำลายของเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนอินซูลินไปแล้วถ้าร่างกายเราสร้างฮอร์โมนอินซูลินไปแล้วมันสร้างไม่ได้แล้วเนี่ยก็ไม่มีทางหายตลอดชีวิตแน่นอนเพราะว่ามันต้องการฮอร์โมนแต่ละฮอร์โมนเราสร้างไม่ได้อันที่2คือถ้าสมมุติว่าเราเป็นเบาหวานชนิดที่2ที่เกิดจากการดื้ออินซูลินเนี่ยดื้อไปมากๆนานๆเนี่ยอินซูลินเราไม่สามารถผลิตได้สุดท้ายเนี่ยเซลล์พวกนี้ก็โดนทำลายไปอยู่ดีเซลล์ตับอ่อนโดนทำลายจากการอักเสบต่างๆในร่างกายมันก็จะไม่มีทางหายนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อส่วนหนึ่งเป็นเพราะพฤติกรรมของเราด้วยเวลาหมอเขาบอกว่าคุณต้องรักษาให้ดีแล้วนะมันมักจะแบบมีข้ออ้างอะแต่ฉันอยากจะกินอันนั้นอาหารอย่างงี้ไม่อร่อย
ให้ออกกำลังกายไม่เอามันเหนื่อยไม่มีเวลาอะไรเงี้ยคือมีข้ออ้างเยอะๆส่วนใหญ่คนที่เป็นเบาหวานแล้วมันไม่หายแล้วมันไม่ดีขึ้นเนี่ยเพราะคนไข้ตรงๆเลยเพราะว่าหลายครั้งที่ผมตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกแล้วเราก็ปล่อยไปแล้วก็พยายามบอกว่ารักษาดีๆนะลุงอะไรเงี้ยไม่สนใจจะทำอะไรตามใจปากตามใจฉันอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไม่หายนะครับอืมทานน้ำเยอะแล้วปวดฉี่บ่อยทำยังไงดีก็มันเป็นปกติเนาะที่ทานน้ำเยอะแล้วต้องปวดฉี่บ่อยมันไม่ต้องทำอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดหิวน้ำบ่อยแล้วปวดฉี่บ่อยแล้วน้ำหนักมันลดกลางคืนต้องตื่นมาฉี่เรื่อยๆไปตรวจเบาหวานก่อนเลยครับ เด็กที่เกิดจากแม่ที่เป็นเบาหวานเด็กมีโอกาสเป็นเบาหวานแต่กำเนิดสูงไหมครับมีแล้วก็จะเป็นเด็กตัวใหญ่ด้วยนะครับอาจจะมีจริงๆเด็กจะมีปัญหาน้ำตาลต่ำมากกว่าเนาะขอบคุณชนที่ส่งไอติมมาให้นะคุณ AML Cool Rat ส่งปาโลมามาให้ขอบคุณมากนะครับไม่ได้พักผ่อนแต่เซบอกว่าเวลาเกิดเหตุไฟฟ้ายังทำงานต่อได้อีก10นาทีก็ดีแล้วครับ เจาะเลือดไทรอยด์ต่ำไทรอยด์น้ำตาลไว้ก่อนเจอหมอ2-3วันหมอต้องไปประชุมเมืองนอกเลื่อนนัดออกไปผลเลือด1เดือนยังใช้ได้ไหมครับน่าจะได้ขึ้นอยู่กับคุณตรวจตัวไหนไปนะครับภูมิแพ้จมูกระหว่างรักษาโดยการทำเลเซอร์การใช้ CPAP อันไหนดี CPAP เนี่ยไม่ได้รักษาภูมิแพ้จมูกนะ CPAP รักษาการหยุดหายใจในขณะหลับครับดังนั้นคนละอย่างกันแล้วนะแพทย์ติดบุหรี่แก้ปัญหาการสูบบุหรี่ยังไง อดเอาครับคือการสูบบุหรี่นะถ้าคุณอยากจะเลิกเนี่ยมันอยู่ที่ใจถ้าใจคุณเป็นใจคนใจเสาะใจป๊อดขี้แพ้เนี่ยมันเลิกไม่ได้หรอกครับนะแต่ถ้าใจคุณแข็งแกร่งดุจหินผาพวกเนี้ยเลิกได้เอาง่ายๆพ่อผมเนี่ยนะสมัยตอนผมเด็กๆเนี่ยสูบบุหรี่แบบเป็นซองอะต่อวันทุกวันเลยแล้วผมก็ไปบอกพ่อนะอยากตายเหรอสูบเนี่ยใช่ไหมพูดตรงๆเลยอยากตายเหรอ คือบอกเราทั้งที่บอกเราว่าไอ้บุหรี่ไม่ดีบุหรี่ไม่ดีแล้วสูบทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหมสูบไปแล้วเดี๋ยวเป็นมะเร็งเดี๋ยวตายเดี๋ยวมีโรคหอบหืดเดี๋ยวปอดมันอักเสบอะไรเงี้ยอ้าวแล้วสูบทำไมอะถ้ามันไม่ดีจะสูบทำไมอะไม่งั้นเอามาเดี๋ยวเราสูบบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมพ่อก็โมโหตอนนั้นนะลุงก็เหมือนกันลุงผมก็สูบเยอะผมก็พูดอย่างเดียวประเด็นเดียวกันเลยเจอลุงสูบลุงอยากตายเหรอ จนลุงแบบเอามาบ่นให้แม่ผมฟังว่าเฮ้ยลูกเองเนี่ยมาด่าอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบว่าตอนนั้นไม่รู้จำไม่ได้ว่าพูดอะไรแต่น่าจะพูดประโยคเนี้ยแน่ๆตอนเด็กๆอยากตายเหรออะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเขาก็โมโหขึ้นมาเลยบอกว่าไม่ได้อยากตายเว้ยก็เก่งจริงก็หยุดให้ได้สิหรือว่ามันเก่งไม่จริงเก่งแต่ปากเปล่าเออนี่ไงแล้วเขาก็เลยโมโหเขาเลยแบบฮึดสู้เฮ้ยจะให้ไอ้เด็กนี่มันมาดูถูกไม่ได้เว้ยเฮ้ย หรือจะมีข้อโต้แย้งข้ออะไรไม่ได้คือจิตใจอะเราก็หักดิบหยุดเดี๋ยวนั้นแล้วก็หยุดไปเลยแต่สมัยนี้เนี่ยนะโอ๊ยมีตัวช่วยเยอะแยะมีหมากฝรั่งนิโคตินมียา Varenicline Bupropion มีเต็มไปหมดอะมีออปชันให้คุณเลือกอยากจะใช้ยาตัวไหนเต็มไปหมดเลยแต่ขนาดใช้ยานะจิตใจคนเรายังอ่อนแอนิดหนึ่งก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้คือสรุปแล้วเนี่ยอยู่ที่ใจเท่านั้นนะครับล้วนๆเลยอืม ก่อนมีแฟนมีสักแว็บหนึ่งที่เหงาไหมไม่เคยมีเลยครับผมไม่ได้ต้องผมไม่ต้องการแฟนเพื่อมาคลายเหงานะคือผมอยู่ของผมเองได้อยู่แล้วไม่ได้เกิดความเหงาอะไรขึ้นมานะครับปกติคนเรามีฟันฟุตประมาณกี่ซี่4ซี่ครับว่ายน้ำแล้วปวดหัวรู้สึกหนาวมีเหมือนจะป่วยตอนขึ้นจากสระตลอดเลยสาเหตุจากอะไรได้บ้างส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าคุณออกกำลังกายมากเกินไปหรือกินมันไม่พอเนี่ยแหละถ้าพลังงานไม่เพียงพอแล้วออกมากเกินไปมันก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับ ขอบคุณคุณใหม่นะครับที่สนับสนุนมาทุกครั้งเลยนี่เอาลูกโป่งอายุต่ำสุดที่คนอื่นทายคือเท่าไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกาแฟกาเฟอีนมีผลต่อการเจริญเติบโตเรื่องความสูงหรือเรื่องอื่นหรือเปล่าไม่ค่อยมีครับแต่มันก็มีได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะในคนที่กำลังโตนะครับเราก็ไม่ค่อยชอบให้กินเท่าไรกินอิ่มห้ามออกกำลังกายทันทีใช่ไหมครับเสี่ยงเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่เกี่ยวอะไรกับไส้ติ่งอักเสบมันจุกนะครับ
มันจุกมันกรดไหลย้อนมันหายใจไม่ได้อะไรเงี้ยนะคือตอนที่คุณกินอิ่มๆเนี่ยร่างกายคุณมันก็จะเอาเลือดที่มีอยู่ในร่างกายไปอยู่ตรงทางเดินอาหารเพื่อจะดูดซึมพวกอาหารต่างๆเข้ามาดังนั้นเนี่ยเลือดมันก็จะไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อซึ่งเวลาคุณออกกำลังกายคุณต้องใช้กล้ามเนื้อถูกไหมครับมันจะไปทั้ง2ที่ไม่ได้คือเลือดคุณมีจำกัดเนี่ยมันก็จะต้องไปตรงบริเวณที่ต้องการใช้ถ้าเกิดว่าคุณมีที่ต้องใช้เยอะจนเกินไปแล้วคุณไปกินอาหารแล้วมาใช้เนี่ย1มันออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่อันที่2คือมันอาจจะหน้ามืดก็ได้นะครับอันที่3มันจุกนะ แต่ถ้าเกิดคุณชอบทำลองดูแล้วกันเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะรู้สึกชาใต้ซี่โครงขวานั่งแล้วแน่นท้องเป็นคนที่น้ำหนักเยอะแต่ตอนมีเวลาว่างออกกำลังกายช่องหนึ่งอาการหายไปอันนี้ก็ดีแล้วครับออกกำลังกายต่อไปถ้ามันหายไปได้ก็ดีนะครับขอบคุณคุณบุญศักดิ์นะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งไปถือเล่นแล้วกันเจอเนื้องอกเยื่อหุ้มสมอง6เซนแล้วไงต่อนันนี้กระโดดไปไหนแล้ว มีคนกล่าวว่าทุกนาทีสำคัญคนไข้อายุ82แนะนำว่าให้ผ่าถ้าตรวจร่างกายประเมินอาการคนไข้เป็นคนตัดสินใจส่วนตัวอยากให้ผ่าแต่ไม่มั่นใจในเรื่องอายุให้คนไข้เป็นคนตัดสินใจครับเนาะถ้าคนไข้ให้คุณเป็นคนตัดสินใจแล้วหมอแนะนำให้ผ่าครับอืมเพราะว่าถ้าไม่ผ่าแล้วก็คุณก็ต้องทราบก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้แล้วคุณก็ชั่งน้ำหนักดูนะครับ อาการชาใต้ซี่โครงขวาไม่น่าเกี่ยวกับน้ำหนักตัวนะแต่ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายแล้วดีขึ้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวก็ได้นะครับคนสุขภาพปกติมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เกล็ดเลือดต่ำกว่าเกณฑ์ได้หรือเปล่าต่ำเท่าไรถึงจะมีผลกระทบคือโดยทั่วไปถ้ามันต่ำกว่า150,000ผมก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มต่ำแล้วนะครับยาบางตัวก็จะมีผลกระทบทำให้เกล็ดเลือดต่ำได้นะครับแล้วก็บางทีมีโรคต่างๆซ่อนอยู่ในร่างกายเช่นโรค ITP โรคไขกระดูกที่มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าในช่วงไหนที่มันไม่สบายอย่างเงี้ยบางคนก็จะต่ำกว่าปกติได้นะครับดังนั้นไม่สามารถตอบได้ว่าคุณเป็นอะไรนะมันต้องไปตรวจหาสาเหตุถ้าหาสาเหตุไม่เจอไปหาหมอโรคเลือดเลยครับเขาจะสามารถวินิจฉัยได้นะครับตรวจ Carotid Doppler ตอนอายุ43ฮะไม่ควรนะครับปกติเราไม่ทำตอนอายุ43ยกเว้นคุณเป็น stroke อะอันนี้อาจจะทำนะครับกิน Whey Protein ก่อนนอนได้ไหมครับได้ครับ ไม่ชอบทานปลาเนื่องจากคาวทานปลาทอดบ่อยๆควรใช้น้ำมันอะไรกินมากๆไม่ดีใช่ไหมครับก็ปลาทอดมันทอดบ่อยๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับเอาน้ำมันอะไรก็ได้ครับที่มันไม่สามารถทำให้กลายไปเป็นควันสีดำได้เป็นใช้ได้นะครับผมไม่ใช่เป็นคนทำอาหารแล้วผมก็ไม่ทอดปลาดังนั้นผมก็ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าอะไรที่มันเหมาะนะครับงานประชุม Boston ใหญ่เลยใช่ไหมครับน่าจะใหญ่นะครับกิน Ibuprofen หลังอาหารตลอดกินต่อเนื่องไปนานๆแค่ไหนถึงกังวลเกี่ยวกับโรคกระเพาะ ผมว่ากังวลเกี่ยวกับโรคไตโรคเกล็ดเลือดอ่ามากกว่าเนาะแล้วก็โรคหัวใจพวกเนี้ยมันไม่ควรกินเกินเดือนหนึ่งอยู่แล้วถ้าเกิดกินเกินเดือนหนึ่งเป็นต้นไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยเสี่ยงทุกโรคเลยนะครับผู้หญิงปกติมีไข่1-2ฟองต่อรอบอยู่แล้วฉีดกระตุ้นก็จะมีหลายใบก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะภูมิแพ้รักษาหายขาดได้ไหมครับได้ถ้าเกิดคุณไม่ไปเจอสิ่งที่แพ้ตลอดเลยชีวิตคุณก็หายขาดนะครับแต่ถ้ายังเจอก็ไม่หายขาดนะครับ เส้นเลือดสมองแตกหัวฟาดพื้นมีอาการชักโอเคตอนนี้เลือดในสมองยังไม่หยุดมีโอกาสรอดไหมครับต้องถามหมอที่เขารักษาอยู่ครับบางคนก็รอดบางคนก็ไม่รอดเป็นกำลังใจให้นะครับแต่เรื่องนี้ผมตอบแทนคุณหมอที่เขาตรวจอยู่ไม่ได้นะครับต้องให้เขาดูเป็นรายๆไปนะครับขอบคุณคุณศาสิประภานะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งไปถือเช่นกันนะครับเสาร์นี้ MRI สมองกับกระดูกสันหลังทั้งหมดกลัวจังถ้าให้แนะนำหาที่อุดหูไปด้วยมันหนวกหูนะครับในที่ MRI มันเหมือนคนเอาค้อนมาทุบๆรอบๆตัว PDD ล่วงละเมิดอายุทางเพศ9ปีก็มันก็คาดไว้แล้วเนาะโรค SLE สามารถหายขาดได้หรือเปล่าถ้าเป็นตอนอายุน้อยไม่หายขาดครับ SLE เป็นตลอดชีวิตนะครับเป็นหมอแต่ไม่ชอบ Biochem เฉพาะทางด้านไหนเหมาะสุดด้านไหนก็ได้ครับเพราะ Biochem มันเรียนอยู่แค่ตอนช่วง Pre-clinic เดี๋ยวโตขึ้นไปมันก็ไม่ค่อยใช้กันเท่าไรแล้วครับใช้ CPAP สามารถ improve sleep quality ได้ไหมเป็น restless leg syndrome ถ้าเกิดว่าคุณมี OSA
ร่วมกับ restless leg syndrome CPAP ก็ช่วยได้ครับแต่ถ้าเกิดคุณมี restless leg syndrome อย่างเดียว CPAP ไม่ช่วยต้องไปใช้ยานะครับแล้ว restless leg syndrome เนี่ยบางทีมันมีเหตุผลอื่นเช่นการขาดธาตุเหล็กการเป็นโรค peripheral neuropathy เป็นโรคไตอย่างเงี้ยก็จะเป็น restless leg syndrome หรือบางคนกินยากลุ่ม SSRI ที่ใช้ในการแก้โรคทางด้านจิตเวชอยู่มันก็เป็นได้นะแต่ถ้ามันหยุดยาไม่ได้ก็ต้องกินยาตัวอื่นนะครับมันก็มียาที่แก้ไข restless leg syndrome เหมือนกันนะฮะกระดูกทับไขสันคอทับไขสันหลังจะมีอาการปวดท้ายทอยบ่อยๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกี่ยวนะครับมีวิธีเพิ่มกรดฮอร์โมนง่ายๆไหมครับมีครับออกกำลังกายและนอนให้พอครับแค่นั้นเลย T เซลล์มีความสามารถในการกำจัดเซลล์มะเร็งใช่ไหมครับใช่ครับทำให้เพิ่มจำนวนได้มากขึ้นโดยวิธีธรรมชาติกินอาหารเสริมได้ไหมครับไม่ได้ครับเราไม่สามารถไปทำอะไรกับมันได้นะอย่างดีที่สุดก็คือออกกำลังกายให้เพียงพอนอนพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นเองนะฮะทำพื้นฐานให้ครบ6ข้อที่ผมแนะนำเป็นแต่แรกนะฮะฟังไลฟ์สดในรอบหลายเดือนก็ฟังสนุกๆนะครับเลือดจางมีผลต่อผมร่วงไหมครับมีได้ครับดูวิดีโอผมทำไว้หลายเรื่องมีประโยชน์ก็ดีแล้วครับดูแล้วก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะฮะถ้ามันดีแล้วค่อยเชื่อก็ได้นะครับตอนฟังแรกๆอย่าเพิ่งเชื่อเนาะผมอาจจะหลอกคุณอยู่ก็ได้นะปวดจมูกปวดหูเกี่ยวกับไซนัสได้หรือเปล่าก็เกี่ยวได้ครับแต่ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นได้เช่นกันนะฮะผู้ชายหยุดสูงกับผู้หญิงหยุดสูงเมื่อไหร่ผู้หญิงมีประจำเดือนปุ๊บหยุดสูงปั๊บเลยครับผู้ชายเนี่ยก็อาจจะถึงมากสุดประมาณอายุ25ได้แค่นั้นนะแต่ว่ายิ่งอายุมากขึ้นเข้าใกล้25เนี่ยความสูงที่เพิ่มขึ้นมันจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ผู้สูงอายุมีหยุดหายใจในขณะหลับตื่นมาไม่สดชื่นใช้เครื่องตอนนอนไม่ได้ทำยังไงได้บ้างครับก็จะต้องไปใส่ oral appliance ไปหาหมอฟันที่ดูแลเรื่องนี้เขาต้องใส่เครื่องไว้ในปากเพื่อดึงกรามออกมานะฮะอันนั้นก็จะเป็นวิธีในการใช้เหมือนกันขอบคุณคุณ Estimate นะครับส่ง Lightning Bolt มานะครับคุณคณะขนุนส่งฮาร์ดพับมาขอบคุณมากนะครับหลอดลมโป่งพองไอเป็นเลือดบางครั้งหมอให้แอดมิตบางครั้งก็ให้กินยามากินเองถ้าเป็นบ่อยๆมีโอกาสเป็นมะเร็งปอดไหมครับโอกาสมีแต่มันน้อยหน่อยนะครับ คลิปที่ทำไว้แล้วเรื่องโรคโจเกรนเป็นคลิปที่ดีละเอียดด้วยถ้าใครเป็นอยู่ก็ลองไปฟังดูนะครับโจเกรนนะเคยทำไปแล้วหลานม่าได้เข้าชิงออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างชาติยอดเยี่ยมโอ้โหเนี่ยเจ๋งมากเลยเนาะใช้ CPAP แล้วยังมึนหัวทั้งวันให้กลับไปตรวจเลยครับว่าการใช้ CPAP ของคุณมันทำให้ AHI ต่ำลงกว่า5หรือเปล่าถ้ายังไม่ต่ำลงกว่า5ต้องปรับนะครับแต่ถ้าว่ามันต่ำลงกว่า5แล้วยังเป็นอันนี้ก็ต้องไปตรวจว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่าเช่นเรามีโรคหิตจางไหมมีไทรอยด์มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่าเรานอนไม่พอ คือใช้ CPAP เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องนอนพอนะ เช่นคุณใช้ CPAP 4ชั่วโมงเงี้ยอ้าวเฮ้ยเขาต้องนอนกันโน่น7-8ชั่วโมงคุณจะให้4ชั่วโมงแล้วก็ตื่นเลยอันนี้ก็ไม่ได้ก็นอนไม่พออยู่ดีนะครับ Office Syndrome ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ CPAP เหมือนกันดังนั้นอันนั้นต้องไปรักษาต่างหากนะครับผมเคยสอนวิธีในการนวด Office Syndrome แล้วคุณนวดเองก็ได้นะครับทำเองคุณไม่ต้องไปให้เขานวดเลยครับทำได้เองนะครับแล้วก็ Office Syndrome ไม่ได้เกิดจากการใช้ CPAP หรือไม่ใช้ CPAP มันเกิดจากท่าทางของคุณ ผมเคยทำเรื่อง Office Syndrome ไปแล้วคุณต้องไปดูด้วยว่าท่าทางของคุณมันผิดตรงไหนนะครับปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ชินกับท่าทางแบบนั้นมันก็เลยทำให้มันไม่มีทางหายถ้าเกิดว่าคุณแก้ไขท่าทางได้มันก็มีโอกาสหายนะครับคุณดารินสามีป่วยเป็นมะเร็งขั้นที่4หายใจลำบากตอนนี้อยู่ที่สต็อกคอมสต็อกโฮล์มหรือเปล่าสต็อกโฮล์มสวีเดนใช้เครื่องดูดกับน้ำออกจากปอดต้องเดินทางกลับอเมริกามีคำแนะนำในการขึ้นเครื่องบิน เขาขึ้นเครื่องบินไม่ได้เอ่อถ้าต้องเดินทางกลับอเมริกาแล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้เนี่ยมันมีอยู่2อย่างอย่างแรกมีแบบตังค์เยอะกับที่2แบบตังค์ไม่เยอะถ้าตังค์ไม่เยอะต้องเดินทางทางเรือและให้หมอทำจดหมายเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันระยะที่4เนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้เลยแล้วถ้าไปบนเรือแล้วเสียชีวิตบนเรือเนี่ยอันเนี้ยยากแล้วนะครับยากมากเพราะว่ามันจะมีมันจะมีเรือบางเรือไม่ให้ขึ้นเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ต้องไปลองสอบถามดูว่าเรือลำไหนที่แบบนี้ให้ขึ้นไปได้นะครับกับแบบที่มีตังค์ถ้าแบบที่มีตังค์เนี่ยจ้างนี่เลยครับin-flight medical service
นะครับมันจะมีอยู่ที่โรงพยาบาลแพงๆเช่นบำรุงราษฎร์ที่ประเทศไทยเนี่ยคนไข้ป่วยระยะสุดท้ายยังไงก็สามารถเอาเครื่องบินไปส่งคนไข้ที่ประเทศเป้าหมายได้นะครับที่สวีเดนคิดว่าน่าจะมีแหละไอ้บริการอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไรนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าแพงแน่นอนแพงระดับเป็นล้านแน่นอนนะครับไม่ใช่หลักแสนนะหลักล้านนะครับล้านบาทไม่ใช่ล้านเหรียญ US ดอลลาร์อย่างงั้นไม่ต้องไปไหนแล้วถ้าล้านเหรียญ US ก็อยู่ตรงนั้นเถอะนะครับ อืมแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับตรงนี้คือมันก็ลำบากเหมือนกันว่าจะทำงานยังไงนะครับอยากกลับมาออกกำลังกายเวตคาร์ดีโอแต่กลัวดอมไม่ต้องกลัวครับทำไปเถอะยังไงมันก็ต้องเป็นแน่นอนอยู่แล้วเตรียมตัวรับมือไม่ต้องเตรียมตัวแล้วคุณก็อย่าออกให้มันเยอะเกินไปแล้วกันในวันแรกอย่าเพิ่งไปแบบบ้ามากโอ๊ยวันนี้เราเอาให้ตายเลยอย่างเงี้ยก็ปวดแหง่ๆอยู่แล้วนะทำเท่าที่พอไหวในวันแรกก่อนวอร์มมันดีๆแล้วกันนะครับ อายุ30มีฟันน้ำนมอยู่ผิดปกติไหมครับอันนี้ไปหาหมอฟันเลยครับผมคิดว่ามันผิดปกติแน่ๆมันจะมีโรคบางโรคที่ทำให้ฟันน้ำนมมันไม่หลุดเนี่ยผมจำชื่อโรคไม่ได้แล้วต้องถามคุณเพียวที่เป็นหมอฟันมันมีโรคที่ฟันน้ำนมไม่หลุดเหมือนกันไม่รู้เรียกว่าโรคอะไรเหมือนกันนะคือผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญฟันนะอืมอกไก่ปั่นโปรตีน20กรัม Whey โปรตีน20กรัมเลือกแบบไหนดีครับแบบที่ราคาถูกกว่าครับ พอดคาสต์มีท่านหนึ่งบอกว่าการแพ้กลูเตนทำให้มีแอนติบอดีในร่างกายและแอนติบอดีไปทำร้ายต่อมไทรอยด์อืมอันเนี้ยยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ครับคือแล้วผมคิดว่าคนนั้นที่พูดอะไม่ใช่หมอด้วยแหละเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งอยู่ในพอดแคสต์ของ The Standard ใช่ไหม อืมผมก็รู้แล้วครับใครนะคือตอนนี้ข้อมูลชุดนี้ยังไม่แน่นพอครับว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับกลูเตนไหมนะคือมันจะมีภาวะแพ้กลูเตนจริงๆอันเนี้ยเราจะเรียกว่า celiac disease อันนี้แพ้ของจริงแล้วมีแอนติบอดีแต่อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับกับตัว Hashimoto thyroiditis ได้นะครับบางทีก็ไม่เกี่ยวบางทีก็เกี่ยวเพราะว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เป็น celiac disease จะต้องเป็น Hashimoto thyroiditis ไม่ใช่ทุกคนนะคนไข้ผมไม่เห็นมีใครเป็นเลยดังนั้นถ้าบอกว่ามันจะเกี่ยวมันก็ต้องเป็นทุกคนสิอันนี้เป็นข้อชี้ชัดบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้นะครับอีกภาวะหนึ่งเรียกว่า non celiac gluten sensitivity นะครับหรือ NCGS ภาวะนี้เนี่ยบางคนกินกลูเตนเข้าไปแล้วจะรู้สึกไม่สบายตัวมันท้องอืดมันปวดท้องมันอะไรเงี้ยแต่ไปตรวจแล้วไม่ได้เป็น celiac disease พวกเนี้ยก็จะหลีกเลี่ยงอาหารพวกนี้ก็จะดีขึ้นไอ้นี่ยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับ Hashimoto ใหญ่เลยนะครับดังนั้นถ้าถามผมโอเคมันอาจจะเกิดขึ้นแบบนั้นในบางกรณีแต่ไม่ใช่ทุกกรณีครับแล้วก็ไม่ได้เสมอไปด้วยนะเม็ดเลือดขาวต่ำเป็นอะไรไหมเป็นได้แล้วก็บางคนก็ไม่เป็นอะไรดังนั้นต้องสอบถามคุณหมอที่รักษาดูว่าเขาสงสัยว่าเราเป็นจากอะไรนะครับ ขอบคุณคุณชันติมานะครับที่สนับสนุนมานะฮะเราเอาลูกโป่งให้เป็นการตอบแทนการสนับสนุนแล้วกันนะฮะกินน้ำผลไม้แบบแบบทิปโก้ทุกวันมีระยะยาวมีปัญหาอะไรครับน้ำตาลเยอะครับเคยเจอเรื่องแปลกๆเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับการแพทย์ไหมครับอืด้วยตัวเองไม่เคยเจอแต่เจอเรื่องที่เขาเล่ามาฮะอยากฟังป่ะไม่ใช่เรื่องผีถ้าใครอยากจะฟังเรื่องผีเรื่องน่ากลัวเรื่องแบบThe Ghost The Shock อะไรก็คงไม่ใช่นะครับแต่เป็นเรื่องของคุณลุงคนหนึ่งแกเป็นมะเร็งลิวคีเมียอันนี้ไม่ได้ผมเจอเองนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เล่าขานต่อๆกันมารู้สึกจะที่ศิริราชมั้งเป็นลิวคีเมียระยะสุดท้ายแล้วบอกว่าไม่รอดแน่เม็ดเลือดขาวเนี่ยมหาศาลมากมายนะครับแล้วเขาก็รักษาแล้วก็หมอเขามาบอกว่าเฮ้ยไอ้ลุงเนี้ย อันนี้คือไม่ค่อยดีแล้วนะยังไงเราก็ทำใจไว้เผื่อหน่อยแล้วรู้สึกว่าลูกหลานเขาก็ไปหลอกก็ลงไปบนบานศาลกล่าวไหว้ตรงที่ศรีราชก็จะมีแบบพระราชบิดาใช่ไหมก็ไหว้ตรงนั้นไหว้เสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากแล้วตอนเช้าหมอเนี่ยมาดูผลเลือดบอกว่าเฮ้ยทำไมลุงมันดีขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยค่าเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวต่างๆให้มันลดลงนะที่มันเป็นลิวคีเมียให้มันดีขึ้นได้ ลุงก็บอกว่าอ้าวก็เมื่อวานเนี่ยมีหมอคนหนึ่งอะมารักษาลุงแล้วนี่ตอนดึกๆมาเนี่ยไม่หมอไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นเพื่อนหมอเหรออะไรเงี้ยลุงก็ไม่รู้จักว่าก็ก็ใครก็ไม่รู้เนี่ยแต่ลุงก็ชี้บอกเนี่ยหมอคนเนี้ย
หน้าตาเหมือนรูปปั้นตรงนั้นเลยเออนั่นแหละเรื่องราวก็มีอยู่เท่านี้คือสรุปว่าเรื่องเนี้ยไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่ลุงแกก็บอกว่าเนี่ยหมอคนที่มารักษาแกเมื่อคืนเนี่ยเหมือนรูปปั้นเปี๊ยบเลยรูปปั้นพระราชบิดานั่นแหละอืมก็ไม่รู้ลุงชื่ออะไรนะแล้วก็เรื่องนี้มาจากใครก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราก็ฟังไว้แล้วกันนะครับคิดว่ามันอย่างหนึ่งนี่คือถ้าจะเป็นจริงๆก็คงเนี่ยแหละเรื่องเหนือธรรมชาติของจริงนะครับ เราควรดื่มน้ำแบบไหนน้ำเปล่าธรรมดานี่แหละครับที่ควรดื่มน้ำแค่ไหนผมเคยทำคลิปไปแล้วน้ำต่างๆน้ำแปลกๆทั้งน้ำด่างน้ำอะไรพวกนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากไปกว่าน้ำธรรมดาเลยครับชักจากโรคเนื้องอกบ่อยๆอันตรายไหมครับอันตรายมากครับมันจะทำให้สมองเสียทุกครั้งที่เราชักสมองเซลล์สมองจะตายไปเรื่อยๆนะฮะช่วงเศร้าๆอกหักเพลงช่วยเยียวยาได้โอเคบางคนยิ่งดิ่งลึกก็เราก็เลือกฟังเพลงแล้วกันบางคนอกหักก็ยังฟังเพลงอกหักอ้าวมันก็ต้องยิ่งรู้สึกไม่ดีใช่ไหม ไอ้นี่เหมือนกันไอ้ที่บอกว่าเอไอที่บอกว่าเฮ้ยคนเราดูภาพแล้วยิ่งเศร้ามันไปเลือกดูภาพที่มันไม่ดีหรือเปล่ามันยิ่งเศร้านะครับเราก็ดูภาพที่มันดีสิครับนะคุณห่วงหุ้ยลิงบ๊ายบายก็บ๊ายบายด้วยครับไปนอนให้สนุกนะครับเด็ก12ปอดบวมได้รับยาฆ่าเชื้อมากิน5วันก่อนให้ยาฆ่าเชื้อแบบฉีด3วันโอเคปอดเป็นฝ้า2ใน4เป็นอาการปกติไหมครับไม่ปกติครับควรจะกลับไปตรวจด้วยนะครับ2ใน4นี่ถือว่าเยอะมากนะแสดงว่ามันต้องเป็นหนักพอสมควรอันเนี้ยน่าจะต้องไปอยู่โรงพยาบาลแล้วแหละ ใช้ที่กดสิวไปกดอันนี้ถามไปแล้วนะผมตอบไปวันก่อนแล้วครับดังนั้นต้องกลับไปย้อนหาเอาเองว่าผมตอบว่าอะไรนะครับคุณสวัสดีครับมีวิธีจัดการความเครียดยังไงถ้ารู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีพอหรือเปรียบเทียบกับคนอื่นก็ต้องมาทำให้ดีพอครับเราต้องดูว่าตกลงแล้วมันมีอะไรของเราที่ผิดพลาดแล้วเราจะพัฒนาตรงไหนส่วนบางอย่างเนี่ยเราชาติหน้าก็พัฒนาไม่ทันเช่นถ้าผมเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับอ่าเปรียบเทียบกับใครก็ได้เช่น Novak Djokovic อย่างเงี้ยผมจะตีเทนนิสเก่งเท่าเขาเป็นไปไม่ได้อะแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยความเป็นหมอของเราก็เก่งกว่ามันเยอะเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยเราก็มาพัฒนาในส่วนที่เราเป็นสกิลของเราเราจะไปอิจฉาเขาชาติหน้าเราก็ทำตามเขาไม่ได้แต่ส่วนถ้าเกิดสมมุติว่าเราเฮ้ยเพื่อนเรานี่มันเก่งจังเว้ยไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นหมอเหมือนกันเราอาจจะแบบพอหาทางพัฒนาตัวเองให้เก่งเท่ามันหรือมากกว่ามันก็ได้นะครับก็ต้องหาทางพัฒนาตัวเองเท่านั้นเองนะครับแต่การไปคิดบอกว่าเฮ้ยเขาเก่งกว่าเราทำไมเราห่วยจังมันไม่ได้อะไรขึ้นมา ทำไมเราห่วยจังคุณก็หาคำตอบสิทำไมเราไม่เก่งทำไมตกลงคำตอบคืออะไรคือเราอ่านหนังสือไม่พอเราไม่รู้ว่าอ่านตรงไหนเราหาข้อมูลไม่เป็นนั่นน่ะคือทำไมดังนั้นตอนนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมก็ทำให้มันดีขึ้นได้ในเมื่อคุณรู้แล้วนี่แต่พวกที่แบบรำพึงรำพันทำไมฉันถึงไม่โชคดีแบบนั้นทำไมฉันถึงไม่เก่งแบบนี้ทำไมครอบครัวฉันถึงไม่มีตังค์ทำไมฉันถึงไม่ประสบผลสำเร็จรำพึงรำพันแต่ไม่เคยหาคำตอบของคำว่าทำไมมันก็ได้แค่ไอ้เด็กน้อยแล้วก็ไม่เจริญนะครับนะ อืมจี้ถูกจุดพอดีเอ่อผมไม่ได้เป็นวิชาดัชนีอะไรสักอย่างนะครับจี้จุดแล้วก็หยุดเคลื่อนไหวนะอยากให้แม่เลิกเบียร์เหมือนกันแกอายุเยอะมากแล้วถ้าอายุเยอะมากแล้วปล่อยแกกินไปเถอะครับเนาะกินมาจนถึงอายุขนาดนี้แล้วอะนะแล้วแต่แล้วครับย่าผมก็กินเบียร์นะย่านี่อายุเท่าไร90แล้วมั้งแล้ววันไหนที่แกกินเบียร์แกจะมีความสุขมากเลยเราบอกอยู่ป่านเนี้ยกินไปเถอะความสุขที่จะไม่มีก่อนที่จะไปจากโลกนี้คืออยากกินอะไรตามสบายเลยกินไปเถอะนะตราบใดที่มันไม่ได้แย่มากนะครับผมก็ไม่สนใจแล้วนะครับผู้ชาย21ยังสูงขึ้นตามธรรมชาติได้อีกนิดหนึ่งครับมีวิธีเพิ่มไหมครับมีครับบอกไปแล้วด้วยครับบอกไปหลายรอบแล้วด้วยนะครับคุณกินอยู่ง่ายบอกว่า SLE ค่า NA 2ปีก่อน Next ปีที่แล้ว1/320ปีที่1ควรทำอย่างไรดีไม่ต้องทำอะไรครับทำตามที่หมอเขาแนะนำอยู่แล้วนะครับ SLE โดยทั่วไปถ้าอาการมันน้อยๆเนี่ยก็กิน Hydroxychloroquine เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ตรวจติดตามอาการให้แน่ใจว่ามันไม่มีอะไรกำเริบขึ้นมานะฮะเอาลูกโป่งไปถือด้วยนะครับเป็น SLE อย่าไปเจอแดดนะฮะสโตรกทำให้มีอาการแบบเดียวกับสมองเสื่อมได้หรือเปล่าไม่เสมอไปบางคนไม่มีอาการสมองเสื่อมบางคนก็มีครับอายุ30ปี
นอน5ชั่วโมงแล้วสดชื่นแต่นอน8ชั่วโมงแล้วปวดหัวอันนี้ปกติไหมครับปกติได้ครับแต่ไม่ควรนอน5ชั่วโมงมันน้อยไปอยู่ดีนะครับโรคปากนกกระจอกรักษายังไงกินวิตามิน B2 สิครับแต่ต้องแน่ใจว่าเป็นปากนกกระจอกแน่ๆนะเพราะปากนกกระจอกคือการขาดวิตามิน B2 นะครับอย่างไรก็ตามมันก็มีโรคอื่นเช่นบางคนเป็น angular stomatitis จากเหตุผลอื่นอันนี้ก็ต้องไปสอบถามหมอที่เขาดูแลแล้วว่าเป็นจากอะไรนะครับ พยาบาลมีโอกาสเสี่ยงจะได้รับเชื้อดื้อยาในร่างกายแล้วออกมาเล่นงานตอนแก่หรือตอนอ่อนแอได้ไหมครับได้ครับหมอก็มีเนี่ยที่ใช้ไม่แยกขยะน้ำประปาจะมีไมโครพลาสติกปนไหมทุกที่ในประเทศไทยมีไมโครพลาสติกหมดทุกที่ในโลกมีไมโครพลาสติกครับดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าประเทศไทยของเราจะโดนประเทศเดียวหรือเปล่าไม่ครับทั่วโลกก็โดนหมดนะฮะเครื่องกรองน้ำแบบไหนดีถ้าเกิดเลือกได้คุณก็ลองเอา reverse osmosis มากรองแล้วก็ภาชนะที่คุณใช้อย่าใช้เป็นพลาสติกเอาเป็นแก้วให้หมดนะฮะ แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะหลีกเลี่ยงไมโครพลาสติกเพราะว่ามันอยู่ในอาหารทุกชนิดในเนื้อในผักในทุกอย่างมีหมดเลยถ้าคุณจะไม่ได้รับไมโครพลาสติกคือคุณต้องไปอยู่นอกโลกเท่านั้นนะฮะพอดแคสต์นักวิทยาศาสตร์ในสแตนดาร์ดด้วยเลยครับฟังนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ฟังทุกเอพิโซดแล้วก็ข้อมูลบางอย่างก็รู้สึกว่าส่วนใหญ่ข้อมูลเนี่ยจะเชื่อได้นะฮะแต่ว่าถ้าในเรื่องของ opinion เนี่ยบางอย่างก็อาจจะเห็นด้วยบางอย่างก็ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะเราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกันหมดทุกอย่างนะครับ ไปประชุมที่บอสตันมาแล้วยังไม่ได้ไปเลยครับขนลุกขนจมูกหรือขนตานะครับที่ลุกกิน Alpha Lipoic Acid 600มิลลิกรัมแล้วปวดหัวเพราะอะไรครับตอบไม่ได้ครับถ้าเกิดคุณกินแล้วปวดหัวก็หยุดกินสิครับไม่เห็นจะยากเลยกินทำไมนะอันนี้คือหาเรื่องเนาะคือถ้าแบบเรากินแล้วมันแย่ลงเราจะกินไปเพื่ออะไรเราก็ต้องกินแล้วให้มันดีขึ้นสิง่ายๆเลยนะครับขอบคุณคุณตุ๊กนะครับให้โดนัทมาแล้วก็น้ำหอม ปวดเจ็บที่รอบหัวเข่าเวลาเดินขึ้นลงบันไดโอเคแบบนี้หาหมอเช็กอะไรบ้างครับไปเจอหมอกระดูกก่อนเลยครับให้เขาตรวจสะเก็ดเงินหายได้ไหมครับไม่ได้ครับมีแค่โรคสงบกับโรคไม่สงบเท่านั้นเองความดันต่ำสามารถกิน Minoxidil ได้หรือเปล่าปกติมันไม่มีความดันต่ำในโลกนี้อยู่แล้วครับผมเคยทำคลิปเรื่องความดันต่ำไปแล้วได้ไปฟังในนั้นเองนะครับ Minoxidil ถ้าหมอเป็นคนจ่ายทานได้ครับแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าต่อให้คุณความดันไม่ต่ำมันก็มีความดันต่ำจากการกิน Minoxidil ได้อืม วันนี้ยังไม่เห็น Rosie เลยไม่น่าจะได้เห็นนะครับเพราะอยู่ข้างนอกเนาะอยู่ดีๆมีคนหัวใจเต้นเร็วโดยไร้สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากการนำไฟฟ้าของหัวใจผิดปกติได้ครับใช้เพจเจอร์ในโรงพยาบาลกันอยู่ไหมใช้ครับแล้วก็เพจเจอร์ของเราเนี่ยไม่น่าจะมีการวางระเบิดอยู่ข้างในนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับคุณธนาวุฒิถามว่าเมื่อต้นปี SGPT 170วัดไขมันเกาะตับด้วย FibroScan 300โอเควันนี้ SGPT เหลือ28ก็ดีแล้วค่าไขมันเกาะตับเพิ่มเป็น308ควรทำอย่างไรได้บ้างค่า Triglyceride ประมาณ350เท่าเดิมไอ้อย่างเงี้ยต้องลด Triglyceride ลงมาแล้วครับ ถ้าเกิดว่าคุณน้ำหนักเกินก็ต้องลดมันลงมา ถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารที่มันมีน้ำตาลสูงก็ต้องลดนะฮะแต่ถ้าถามผมนะแบบนี้ผมจะใช้ยาไปเลยตั้งแต่แรกเพราะหมายความว่าคุณเคยมีการอักเสบของตับมาเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นผมก็จะให้ยาไปเลยฟีโนไฟเบรตแล้วก็รอจนกระทั่งค่าไตรกลีเซอไรด์เป็นปกติเสียก่อนแล้วค่อยว่ากันนะฮะเอาลูกโป่งไปถือด้วยครับนี่คุณสศิประภาก็ถือลูกโป่งไปด้วยนะครับ จะแวะไปถ่ายรูปจากเมกาพอลหรือเปล่าไม่ไปครับขี้เกียจไปไมโครพลาสติกส่งผลยังไงบ้างต่อร่างกายผมเคยทำคลิปไปแล้วครับให้ไปฟังคลิปเรื่องไมโครพลาสติกผมเนี่ยประหลาดนะเรื่องไมโครพลาสติกที่ผมมาก่อนการนานมากเลยนะผมทำคลิปไปตั้งแต่นานมากแล้วตอนนั้นคนไทยไม่เห็นมีใครสนใจคลิปนั้นไม่ค่อยมีคนดูด้วยแต่พอหลังจากผมลงคลิปไปสักประมาณหลายเดือนอะหลายเดือนถึงปีหนึ่งอะบูมมากเลยมีแต่คนมาพูดเรื่องไมโครพลาสติกพูดอย่างนั้นเท่าอย่างนี้ไม่รู้ไปก๊อปปี้ไอ้วิดีโอที่ผมทำไปหรือเปล่านะ นี่น่าสงสัยจริงๆนะฮะประหลาดใจเหมือนกันที่ทำแล้วแบบแปลกดีแต่ก็เนาะถ้าเกิดว่าคนที่มาพูดเนี่ยเขาเป็น Influencer ดังๆเป็นสำนักข่าวอะไรสักอย่างนะครับหรือคนที่แบบมีชื่อเสียงเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาพูดอะไรเรื่องนั้นมันก็กลายเป็นกระแสขึ้นมาได้นะติ่งเนื้องอกในถุงน้ำดีอันตรายหรือเปล่า8-9มิล8-9มิลควรจะต้องทำอัลตราซาวด์ซ้ำ
นะทุกประมาณ6เดือนถึงปีหนึ่งนะครับถ้ามันโตขึ้นต้องตัดออกทันทีนะครับเพราะมีโอกาสเป็นมะเร็งได้นะแต่ยังไม่ต้องตัดทันทีในตอนนี้นะครับตีแบตเสร็จแล้วไปอาบน้ำด้วยนะครับเส้นเลือดขอดออกกำลังกายหายไหมไม่หายครับไฟกับควันไฟอะไรทำให้เสียชีวิตก่อนควันไฟถ้าคุณหายใจมันเข้าไปก็เสียชีวิตก่อนนะครับไทรอยด์เป็นพิษใจสั่นเต้นพอเป็นนานๆอาการเหนื่อยง่ายโอเคแล้วไงแต่ไม่ได้รักษาอ้าว ไม่ได้สิอย่างงี้ต้องไปรักษาครับนะคือของแบบนี้มันอันตรายเราจะมาเดาเองไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันเกิดเรื่องขึ้นมานี่แย่เลยนะคือคุณเป็นโรคอะไรเนี่ยมันควรจะรักษาให้ดีๆไปเลยนะครับที่ผมกังวลมากที่สุดก็คือคนที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษแล้วไม่ยอมรักษาเนี่ยมาอีกทีหนึ่งเป็น Thyroid Storm ซึ่งหมายความว่าคนไทรอยด์เป็นพิษแบบสูงมากบางคนมากันคือหัวใจเต้นผิดปกติเป็น atrial fibrillation นะครับไข้สูงตับวายนะความดันตกอย่างเงี้ย เพ้อสมองอักเสบโอ้โฮแบบโหดมากรักษายากนะครับแล้วก็อัตราการตายค่อนข้างสูงถ้าเกิดบังเอิญไปเจอหมอที่แบบไม่เชี่ยวชาญด้านนี้จริงๆเนี่ยเสร็จแน่นอนนะครับขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งให้ด้วยนะครับออกกำลังกายทุกวันดีไหมครับดีครับกระเปาะลำไส้อักเสบอันตรายหรือเปล่าอันตรายได้ครับก็รักษากับคุณหมอดีๆแล้วกันเนาะแล้วต่อไปก็อย่าให้ท้องผูกถ้ามันอักเสบบ่อยๆอันนี้ต้องไปตัดลำไส้ทิ้งนะครับ แพ้นมกินนมจะทำให้เกิดอาการอักเสบจริงหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับการอักเสบครับอันเนี้ยมั่วมากแพ้นมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการที่เราไม่มีเอนไซม์ย่อยแลคโตสที่อยู่ในนมมันจะทำให้เราปวดท้องท้องเสียแต่ไม่เกิดอะไรการอักเสบทั้งสิ้นไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันย่อยไม่ได้แล้วอะที่มันปวดท้องเนี่ยเพราะว่าไอ้แลคโตสพวกเนี้ยมันจะโดนแบคทีเรียในท้องเราย่อยแล้วมันปล่อยก๊าซออกมาเต็มไปหมดเลยบางคนก็จะแบบกินนมแล้วปวดท้องบางคนตดเยอะเรอเยอะปวดหน่วงอะไรเงี้ยบางคนก็ท้องเสียนะครับนั่นแหละคือเหตุผลแต่ไม่ได้เกิดการอักเสบเลยนะไม่เกี่ยวกันกระดูกปิดแล้วไม่สามารถสูงแล้วใช่ไหมครับถูกต้องครับไม่สามารถสูงได้แล้วไมโครพลาสจะมีผลกระทบต่อสมองไหมครับมีครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับคุณฟีกนะผมจะตอบคุณแค่นี้ในเมื่อผมทำคลิปอย่างละเอียดไปแล้วคุณต้องมีหน้าที่ไปหาข้อมูลเอาเองนะครับผม deadlift ได้เท่าไร0กิโลครับ ปวดท้องด้านซ้ายล่างไปเป็นหายๆปวดท้องน้อยถ่ายมา3-4วันควรไป colonoscopy เลยไหมไม่เกี่ยวครับอันนั้นก็จะเร็วไปหน่อยแล้วอยู่ๆจะไป colonoscopy ทำไมนะครับไปหาหมอก่อนเลย colonoscopy มันต้องแบบโอ้โฮต้องตรวจมาหมดทุกอย่างเราคิดว่ามันทำไปแล้วจะมีประโยชน์นะเพราะส่องเข้าไปไม่รู้จะดูอะไรถ้ามันติดเชื้ออยู่เราก็ไม่ควรทำนะครับจมูกปิดทั้ง2ช่องเวลานอนหลับจนฝันว่าจมน้ำก็ไปรักษานะครับกับหมอหูคอจมูก กำจัดก้อนไขมันตรงต้นขาหนีบยังไงให้เวลาเดินมันเสียดสีผ่าตัดออกครับหาซื้อเครื่อง CPAP มาใช้เองได้ไหมครับตอนนี้รู้สึกจะไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องให้หมอเป็นคนเซ็นจ่ายค่าเครื่อง CPAP นะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังไปหามาได้ก็เอาเลยนะครับแต่ถ้าหามาใช้เองคุณต้องตั้งเองเป็นนะครับเพราะว่าผมจะไม่สอนวิธีในการตั้งให้คุณนะครับแอตแลนตาบินไปบอสตันประมาณ3ชั่วโมงอืมเล่นฟรีเวตกล้ามใหญ่ไม่เท่ากันเล่น Machine เกี่ยวเท่าเล่น Machine ไม่เกี่ยวครับ พ่อเข้าโรงพยาบาลด้วยปอดติดเชื้ออยู่โรงพยาบาลประมาณ15วันแล้วใช้ท่อช่วยหายใจค่าไตอยู่ที่5.5ตัวบวมมากวันนี้ตัดสินใจเอาท่อช่วยหายใจออกอยากทราบว่าโดยประมาณกี่วันก็ถ้าบวมมากก็มักจะวันนี้เนี่ยแหละครับนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับมันเป็นการตัดสินใจที่ยากแต่ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่คุณคำนึงถึงความสุขความสบายใจของพ่อมากที่สุดอันนี้ถือว่าเป็นลูกที่กตัญญูแล้วก็กล้าหาญมากในการตัดสินใจที่คัดค้านกับสามัญสำนึกที่คนทั่วไปอยากจะมีความเห็นแก่ตัวอยากจะเก็บพ่อตัวเองไว้นานๆนะครับผมต้องขอชมเชยมากๆเลยนะครับอันนี้ตัดสินใจยากนะแต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่สมควรและเหมาะสมที่สุดครับ เตรียมตัวจะไปประชุมเสร็จแล้วมันไม่ต้องเตรียมครับแค่ใส่เสื้อไปเท่านั้นเองนะครับฟังผมเล่าเรื่องผีก็รู้สึกสงสารกระสือผมก็ว่างั้นเนาะฟันน้ำนมไม่หลุดสามารถพบได้บางคนไม่มีหน่อฟันตั้งแต่แรกมีแต่หน่อไม้ก็ดีหรือว่าฟันน้ำนมไม่ยอมหลุดตามธรรมชาติแล้วฟันแท้ขึ้นไม่ได้ก็มีบางเคสมีเนื้องอกฟันข้างใต้ให้หมอตรวจดีแล้วครับ
กินของไม่เสี่ยงมะเร็งจริงไหมครับจริงครับจำเป็นต้องกินน้ำแร่ไม่จำเป็นครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนไฮโซเนี่ยจำเป็นครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาคุณไปนั่งแล้วถ้าเกิดคุณสั่งบอกเฮ้ยขอน้ำก๊อกน้ำแก้วมันดูไม่ไฮโซอะแต่ถ้าเกิดคุณมานั่งแล้วแบบข้างๆมี Saratoga มี Evian อย่างเงี้ยแล้วแบบคุณก็จะทำหน้าเต๊ะๆเท่ๆได้ไงไงเฮ้ย Saratoga ขวดสีน้ำเงินเท่ไหมแต่ถ้าแบบมาอเมริกาเขาจะถามคุณtap water is okay or you want bottled water or something like that ถ้าเกิดคุณบอก yeah tap water is okay yeah ไอ้คนนี้แบบเบไม่รวยแต่ถ้าบอกว่า I want Saratoga only bottled water make it chill อันเนี้ยดูรวยขึ้นมาทันทีนะครับก็จำเป็นถ้าเกิดคุณต้องการดูรวยแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนธรรมดาคุณกินอะไรก็ได้กินไปเถอะนะฮะเป็นโรคไตจำกัดน้ำเท่าไหร่ไม่ได้มีจำกัดน้ำนะครับขึ้นอยู่กับเคสที่เป็นนะครับแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักเราต้องจำกัดโซเดียมมากกว่านะฮะจำได้ไหมนะตอบไป2 วันก่อนแหมผมก็ต้องจำได้สิครับถามของเก่าๆมาช่วงนี้ติดเรียนมหาวิทยาลัยหนักจนไม่ได้ออกกำลังกายและกินเวย์มา2 อาทิตย์จะเป็นอะไรไหมเพิ่งเล่นมา4 เดือนเอ่เป็นสิครับมันก็อาจจะกล้ามหดหายก็ได้นะครับคุณสามารถออกกำลังกายแบบเป็นพักๆได้นะเช่นคุณทำ Burpee สัก20 ทีอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างเงี้ย2-3 ครั้งต่อวันก็แค่นั้นก็เป็นออกกำลังกายที่ดีแล้วครับปีนี้ผมไม่ซื้อ iPhone 16ครับ15ผมยังดีอยู่เลยกินฮะ Nutella เพื่อเพิ่มน้ำหนักดีไหมครับไม่น่าจะดีนะมีวิธีอ่านหนังสือให้จำแม่นไหมครับมีครับเคยทำคลิปไปแล้วด้วยปลาดิบแซลมอน4 วันต่อสัปดาห์มีผลเสียอะไรไหมครับก็ถ้ามันเป็นแซลมอนที่สดสะอาดไม่มีผลเสียอะไรสะเก็ดเงินเกิดจากโรคภูมิต้านทานผิดปกติครับไม่สามารถป้องกันได้แล้วก็ไม่สามารถทำนายได้ว่าใครจะเกิดด้วยครับแล้วก็บางคนจะมีเขาเรียกว่า HLA ที่ผิดปกติบางอย่างจะเกี่ยวข้องกับสะเก็ดเงินได้ครับยาท่าตุน้ำขาวทานมาติดต่อกันไปนานๆอันตรายหรือเปล่าไม่ได้อันตรายครับ Perrier โบราณเป็นไหมครับก็ไม่ได้โบราณนะครับขึ้นอยู่กับวิธีการพูดของคนนะถ้าคุณแบบเสียงแบบโบราณPerrier อย่างเงี้ยเหมือนเสียงคนแก่เหมือนแก่มันก็จะดูโบราณนะแต่ถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนพูดภาษาฝรั่งเศสเท่ๆอะซึ่งผมพูดไม่ได้นะอาจจะ Perrier Perrier แล้วทำหน้าแบบลอยๆอย่างเงี้ยอาจจะดูทันสมัยขึ้นมาทันทีนะครับนึกว่าผมไปบอสตันแล้วโอ๊ยนึกผิดไม่รู้ไปฟังตรงไหนมานะครับ น้ำขวดสะอาดกว่าน้ำกรองที่ใช้ในบ้านไหมครับเฉยๆครับมันสะอาดทั้งคู่นั่นแหละเกิด Kawasaki ในเด็กเล็กตอบไม่ได้ครับมันเกิดของมันเองนั่นแหละนะครับโรคนี้เนี่ยไม่มีสาเหตุไม่มีใครรู้ด้วยแล้วก็ป้องกันไม่ได้ด้วยนะเอาหมาเห่าเสียแล้วเห่าอะไรไม่รู้ขึ้นเครื่องบินจากสต็อกโฮล์มไปอเมริกาความปลอดภัยมีมากหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายขึ้นเครื่องบินไม่มีอะไรปลอดภัยแน่นอนการันตีอะไรไม่ได้ครับแต่ว่ามันก็เป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ ส่องกล้องกระเพาะอาหารเพราะทำพร้อมกับลำไส้ใหญ่เพราะว่าติด H. pylori แต่ไม่มีอาการอะไรผิดปกติต้องรักษาไหมครับควรรักษาครับเพราะว่า H. pylori ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะได้ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่มะเร็งกระเพาะอย่างเดียวมะเร็งอย่างอื่นก็เกิดได้เหมือนกันอายุยืนเป็นกรรมพันธุ์ไหมครับเป็นค่ายูริกที่เท่าไหร่ถึงเสี่ยงเป็นเกาต์ค่ายูริกที่สูงกว่าปกติครับสูงเท่าไหร่กว่าปกติก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับ lab ที่คุณไปตรวจนั้นนะค่าปกติของมันเท่าไหร่เราก็ดูตามนั้นกินยากันชักมาได้เกือบปีแล้วแต่ยังมีชักอยู่ เท่าที่คุยกับหมอคิดว่าเป็น10 ปีโดยไม่รู้ว่าอนาคตมีโอกาสเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์ไหมมีครับดูแลตัวเองดีมากๆตามคำสั่งหมอเลยก็ดีแล้วครับตอนแรกไฝมีรอยดำพอล้างหน้ามันหลุดเป็นแผ่นเสี่ยงมะเร็งหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะไปตรวจก่อนเลยนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าคุณกังวลเกี่ยวข้องกับผิวหนังคุณควรจะไปตรวจเสมอเพราะว่าผิวหนังนี่มันต้องดูนะมันไม่ใช่แบบเฮ้ยเราบรรยายมาแล้วเข้าใจตรงกันว่าเป็นอะไรนะครับทุกคนมีเซลล์มะเร็งอยู่ที่ตัวทุกคนมาตลอดใช่ไหมครับไม่ใช่ครับ ต้องบินไปอเมริกาใต้ทำยังไงไม่ให้ Jet lag แก้ไม่ได้นะ Jet lag มันจะเป็นก็เป็นนะครับคุณทำได้แค่ให้มันน้อยลงเท่านั้นเองอะอาจจะต้องมีการปรับเวลาตั้งแต่ก่อนจะไปนะครับแล้วก็อาจจะใช้ Melatonin กินในช่วงที่เวลาปลายทางของเรา
มันแบบประมาณสักทุ่ม2ทุ่มเนี่ยก็กินเวลานั้นเข้าไปเพื่อปรับนะฮะแล้วก็พอไปถึงก็ช่วงไหนกลางวันก็อย่าพยายามนอนกินกาแฟไปเจอแสงแดดบ้างช่วงไหนกลางคืนก็กิน Melatonin ต่อนะครับเป็นคนดื่มกาแฟทุกวันมาหลายปีร่างกายขาดวิตามินแร่ธาตุแน่ๆใช่ไหมไม่แน่ครับแล้วก็ไม่ต้องกินเสริมด้วยถ้าเกิดคุณกินอย่างอื่นเพียงพอหัวใจเต้นเร็ว100-120แต่ไม่มีอาการอื่นไม่รู้สึกใจสั่นเหนื่อยง่ายน่ากังวลไหมครับน่ากังวลครับมันไม่ควรจะเต้นเร็วแบบนั้นมันต้องมีโรคอะไรสักอย่างซ่อนอยู่นะครับเพราะคนทั่วไปถ้าเกิดว่า100-120ตลอดเวลานะหมายความว่าตลอดเวลานะไอ้นี่ไม่ปกติแน่นอนยังไงก็ต้องมีโรคนะคุณต้องไปหาให้ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าตอนปกติมัน80เดี๋ยวมันก็ขึ้น100เดี๋ยวก็เป็น80เดี๋ยวขึ้น100อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพิ่งโดนเกาต์เล่นงานควรปฏิบัติตัวอย่างไรไปฟังคลิปเรื่องเกาต์ครับแนะนำไว้ในนั้นหมดแล้วนะคุณรวิทย์นะฮะคุณรวิทย์ไปฟังคลิปที่ผมพูดเรื่องเกาต์เรื่องยูริกสูงไปเรียบร้อยแล้วฮะมีทุกอย่างในนั้นถ้าไม่อยากเจอไมโครพลาสติกทำยังน่าจะทำได้ยากมันทำไม่ได้เลยต่างหากครับถ้าเกิดคุณยังต้องอยู่บนโลกใบนี้ยังไงคุณต้องเจอไมโครพลาสติกคุณไปอยู่เกาะร้างอาหารที่คุณกินก็มีไมโครพลาสติกมันอยู่ในน้ำทะเลอยู่ในปลาอยู่ในเนื้ออยู่ในสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่คุณกินชาติหน้าก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคุณต้องไปเกิดที่โลกที่มันไม่มีไมโครพลาสติกเท่านั้นไม่มีพลาสติกบนโลกนะเท่านั้นแหละที่คุณจะหลีกเลี่ยงไมโครพลาสติกได้นะฮะ Anguilla cheilitis เกิดจากเชื้อราไม่มีฟันเลยเกิดจากฟันปลอมก็อาจจะเป็นงั้นได้เนาะควรกินวิตามินซีก่อนหรือหลังอาหารเช้าดีได้ทั้งคู่ครับสามีอยู่ที่โรงพยาบาล Stockholm เป็นมะเร็งปอดระยะที่4ถามอีกทีถามอีก1ทีนะครับถ้าถาม2ทีไม่ได้ให้รวบรวมคำถามมาเป็น1ครั้งแล้วตอบรวดเดียวจบนะครับเล่นกล้ามเคยปักไหมครับไม่เคยจะปักไปทำไมนะเล่นกล้ามเพื่อสุขภาพให้มันดูดีผมไม่ได้เล่นกล้ามเพื่อทำลายสุขภาพเอางี้ดีกว่านะฮะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นกล้ามเพื่อทำลายสุขภาพปักไปเลยตามสบายเลยครับเราไม่ว่ากันแล้วเราก็ไม่ว่าด้วยว่ามันผิดหรือถูกนะครับเพราะว่าบางคนเขายอมรับผลเสียของการใช้สเตียรอยด์ปักเข้าไปได้เพราะว่าเขาต้องการกล้ามที่ใหญ่โดยไม่ได้สนใจว่าใหญ่แล้วมันจะมีปัญหาอะไรอย่างอื่นตามมาไหมนะครับ Triglyceride 49แต่ LDL 122เป็นต้องกินยาไหมครับถ้าถามผมต้องครับกลับไปเยี่ยมบอสตันวันไหนวันเสาร์ครับดื่มน้ำแร่บ่อยๆเช่น Menore Perrier จะมีผลเสียไหมครับไม่มีครับแค่เสียตังค์เยอะเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนรวยมันก็ไม่เสียอะไรนี่ใช่ไหมถ้าคุณแบบมีแบบตังค์แบบเหลือเฟือไม่รู้จะไปทำอะไรมี1,000,000 บาทไม่รู้ไปทำอะไรเอาไปจุดไฟเผาเป็นกงเต็กให้คนอื่นเขาใช้บนสวรรค์เล่นแล้วคุณเอา1,000,000ไปซื้อ Perrier ได้กี่ขวดก็ไม่รู้เนาะไม่มีปัญหาครับคือถ้าเรารวยอะคุณทำอะไรทำไปเถอะนะไม่ต้องคิดเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังอยากประหยัดเหมือนผมแล้วก็ก็ต้องคิดนิดหนึ่งบางมื้อก็กินนะบางมื้อก็ไม่เอาดีกว่านะแพงไม่เอาอยากมีลูกแบบผมไม่แน่ใจอะนะครับแผนการเดินทางคือใช้รถยนต์3วันผ่านฮะผ่านหมากพลันไม่เข้าใจว่า3วันผ่านหมากพลันแล้วไปลงเรือที่ฝรั่งเศสนั่งเรือ8วันถึงนิวยอร์กนั่งรถไฟไปแคลิฟอร์เนีย3วันคิดว่าการเดินทางจะรอดถึงแคลิฟอร์เนียไหมลำบากบอกเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องนั่งผ่านอะไรหลายๆอย่างในคนที่เป็นมะเร็งอะอย่างหนึ่งที่เรากลัวก็คือริ่มเลือดอุดตันในร่างกายสักที่หนึ่งเพราะความเป็นมะเร็งเนี่ยมันก็ทำให้ริ่มเลือดอุดตันได้ง่ายแล้วยิ่งเดินทางนานขนาดนั้นเนี่ยโอกาสเกิดแบบสูงมากแต่แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับถ้าเป็นผมจะต้องกินยาละลายริ่มเลือดแล้วแหละอย่างแบบเนี้ยถ้าจะเอาชัวร์นะเดินทางนานขนาดนั้นคุณต้องกินยาละลายริ่มเลือดแน่นอนถ้าไม่กินโอกาสเสี่ยงสูงมากแล้วมันจะเป็นตอนไหนก็ได้แล้วถ้ามันเป็นคือจบแล้วบ๊ายบายเลยทันทีนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวโรคที่เป็นอยู่ด้วยคุณก็ต้องแพลนดีๆแล้วกันว่าถ้าระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นน่ะจะดูแลกันยังไงถ้ามันเกิดขึ้นในพาหนะที่เดินทางอันนั้นก็จบเหมือนกันตอบไม่ได้นะว่ามันจะเกิดไม่เกิดเพราะมันก็มีโอกาสทั้งที่แบบไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้หรือแบบเกิดอะไรขึ้นก็ได้แล้วถ้ามันเกิดขึ้นบนเครื่องบินหรือเกิดขึ้นบนรถหรือเกิดขึ้นบนเรืออันนั้นน่ะทำอะไรไม่ได้เพราะอุปกรณ์มันไม่มี
ต่อให้มีอุปกรณ์มันก็ต้องใช้การตรวจที่ละเอียดเพียงพอที่จะดูว่าเป็นอะไรนะฮะอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าจุดหมายสูงสุดในชีวิตคือเพื่อไปถึงแคลิฟอร์เนียให้ได้อันนั้นผมว่าคุ้มเสี่ยงครับเพราะมันก็ไม่มีวิธีอื่นแล้วนะฮะมือถือโดนแฮ็กแล้วจะระเบิดแบบเพจเจอร์จนมือขาดแบบนี้รักษาได้ไหมครับรักษาไม่ได้ครับถ้ามือมันขาดไปแล้วมันก็ต่อไม่ได้ถ้ามือที่มันหลุดไปมันพังไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เสียก็ยังได้อยู่นะครับเล่น Hula Hoop ทุกวันเอวเล็กลงได้ไหมครับก็ได้มากเหมือนกันครับแต่ตอบไม่ได้ว่าต้องเล่นไปนานเท่าไรนะบางคนอาจต้องเล่นไปสัก3ปีเอวจะเล็กลงก็ได้แต่ถ้าเล่นแบบเดือนหนึ่งคงไม่เล็กหรอกครับนอนไม่เป็นเวลาตลอดมีอาการอ่อนเพลียสะสมมีวิธีแก้ยังไงบ้างผมเคยทำคลิปไปแล้วครับสำหรับคนที่ต้องนอนน้อยหรือเข้ากะบ่อยๆต้องทำยังไงให้ร่างกายมันแข็งแรงนะครับขายอาหารเสริมแนะนำกิน Alpha Lipoic Acid เพื่อลดน้ำตาลในเลือดเห็นอย่างไรครับไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยลดน้ำตาลในเลือดครับแสดงว่าคนขายเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าตัวนี้มันไว้ทำอะไรนะครับ ใครที่คิดว่าจะเอาอาหารเสริมมาเพื่อที่จะดูแลร่างกายของตัวเองในการรักษาโรคลดไขมันลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลลดความแก่อะไรเงี้ยเอ่อโดนหลอกทั้งนั้นแหละนะครับ World War 3คิดว่าฝ่ายไหนจะชนะไม่รู้เหมือนกันครับ US NATO รัสเซียไชน่าโคเรียถ้าถามจริงๆนะผมว่า US ชนะเทคโนโลยีของ US เนี่ยมันเหนือมากเหนือมากๆด้วยอะไม่ใช่เหนือธรรมดาแล้วก็มันเอาเงินลงไปกับเทคโนโลยีทางการทหารแบบมากกว่าประเทศอื่นเยอะนะครับเพื่อความหน้าเด็กไปนอนก่อนนะครับก็นอนให้สนุกนะครับคุณมิมนะครับมิมหรือมิมเอาลูกโป่งไปถือก่อนนอนด้วยนะครับออกกำลังกายวันเว้นวันคิดว่าดีกว่าออกทุกวันจริงไหมครับ ขึ้นอยู่กับคุณออกหนักแค่ไหนถ้าเกิดว่าคุณออกแบบหนักมากๆวันเว้นวันอะดีนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณออกไม่ได้หนักมากทำทุกวันอะดีกว่ามันได้สม่ำเสมอโรคลำไส้รั่วที่เขาพูดถึงกันในช่วงนี้มีจริงไหมครับไม่มีจริงครับปัจจุบันเรายังไม่ยอมรับคอนเซปต์อันนี้เลยนะครับมันเป็นแค่สมมุติฐานเท่านั้นยังไม่ได้รับการยืนยันข้อมูลเนี้ยยังไม่ชัดเจนดังนั้นถ้าใครบอกว่ามีแน่ๆไอ้เนี้ยคือโกหกแน่ๆเพราะว่าข้อมูลที่มีมันยังยืนยันแบบนั้นไม่ได้นะครับ แต่ก็จะบอกว่าไม่มีแน่ๆเลยก็ไม่ได้เพราะว่าข้อมูลมันยังอยู่ตรงกลางๆยังพัฒนาไม่สุดนะฮะนวดแผนไทยบ่อยๆมีผลเสียอะไรไหมครับถ้านวดได้ถูกต้องก็ไม่มีผลเสียอะไรครับยกเวตตามจำนวนรอบหรือจนยกไม่ได้แบบไหนสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าจนยกไม่ได้ครับเนื้องอกในมดลูกเกิดจากอะไรจำเป็นต้องผ่าออกไหมเกิดจากอะไรผมตอบไม่ได้ครับแต่ส่วนหนึ่งมีความเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเหมือนกันส่วนจำเป็นต้องผ่าไหมขึ้นอยู่กับว่าอาการมันเป็นยังไงถ้ามีอาการปวดมากมีเลือดออกประจำเดือนเยอะนะครับไปกดอวัยวะข้างเคียงหรือมันมีลูกยากอันนั้นต้องผ่านะครับ เป็น IBS ตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นอีกเป็นตลอดชีวิตไหมครับเป็นตลอดชีวิตได้ครับแล้วก็ IBS ผมเคยทำคลิปไปแล้วต้องทำตัวยังไงก็อยู่ในนั้นนะครับอธิบายเรื่อง Stoneman Syndrome สักหน่อยไปอ่านเจอมาแล้วรู้สึกเป็นโรคที่แปลกมากอืมันก็เป็นโรคทางพันธุกรรมชนิดหนึ่งที่มันมีความเปลี่ยนแปลงของอวัยวะต่างๆในร่างกายทุกครั้งที่มีการบาดเจ็บนิดหนึ่งอะบริเวณนั้นจะกลายไปเป็นแคลเซียมหรือหินนะครับแล้วก็สุดท้ายคนคนนั้นจะเหมือนโดนคำสาปแล้วแบบร่างกายทั้งร่างกายมันจะเป็นหินมันจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลยแล้วก็จะตายแบบนั้นนั่นแหละนะครับนั่นคือ Stoneman Syndrome อย่างเช่นกล้ามเนื้อกลายไปเป็นหินอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หินแล้วมันคือแคลเซียมไปเกาะในกล้ามเนื้อนะครับเวลาที่มันมีอะไรผิดปกตินิดหนึ่งก็จะกลายเป็นแคลเซียมหมดเลยนะครับจะส่งอะไรดีนะใกล้หมดแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับออกกำลังกายท่าไหนลดท้องได้ไวที่สุดคาร์ดีโอครับแล้วก็อย่ากินด้วยกินให้น้อยกว่าที่ใช้เข้าไปหน้าท้องมันจะลดการซิตอัปการทำอะไรพวกนี้หน้าท้องไม่ลดหรอกครับเพราะว่าการหน้าท้องจะลดได้คุณต้องเผาผลาญไขมันนะครับแล้วเผาผลาญไขมันเฉพาะส่วนไม่ได้มันต้องเผาทีเดียวทั้งร่างกายนะกินอาหารเสริมเกี่ยวข้องกับลดไขมันในเลือดชนิดทรงฮะ ชนิดทรงน้ำเปล่าทานแล้วท้องจะอืดแล้วก็ตดเบาๆจะดีไหมครับไม่ดีมันไม่น่าช่วยอะไรเลยนะเดือนตุลาไปกรุงเทพทั้งเดือนก็ไปเที่ยวให้สนุกนะครับภูมิแพ้ที่อากาศไว้ที่
ของแอปแดงเท่านั้นครับคุณไปหาดูเองก็ได้เนาะน้ำแร่ดีกว่าน้ำธรรมดาจริงไหมครับไม่ดีนะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยต่างประเทศรักษาแล้วสะเก็ดเงินยังไงก็เหมือนเมืองไทยอะครับเพียงแต่ว่าเข้าถึงยาได้หลายตัวมากกว่าเท่านั้นเองนะครับไปร้านยาซื้อ Aspen M มา25มิลลิกรัมร้านขอสำเนาบัตรประชาชนเพื่อส่งทะเบียนการจำหน่ายยามันเป็นยาอันตรายเหรอครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับอืมถ้า IQ เราเนาะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลเท่าไอน์สไตน์ไหมครับเป็นไปไม่ได้ครับอืม แต่มันพัฒนาได้แต่ไม่มีทางเท่าไอน์สไตน์แน่นอนบอกเลยนะปกติพัฒนาตัวเองตลอดไหมครับก็พยายามจะตลอดนะครับทุกวันผมจะต้องเรียนรู้อะไรสักอย่างใหม่ๆ1เรื่องนะครับอะไรก็ได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์เป็นอะไรสนุกๆในโลกนี้ก็ได้นะครับเคยมีคนอยู่อเมริกานานแล้วพอมาทำงานในห้องอาหารในโรงแรมที่ไทยปรากฏว่าถามลูกค้าคุณต้องการน้ำเปล่าหรือน้ำนิ่งคุณค่างงไปเลยก็ไม่แปลกใจนะครับ ให้ทานยาจนน้ำตาลสะสมเหลือ6.3เมื่อไหร่จะได้หยุดยาเมื่อมันต่ำกว่า63แล้วก็ค่อยๆลดยาแล้วคุณคุมได้ด้วยตัวเองนะครับเมื่อนั้นก็จะได้หยุดยาถ้าสงสัยนักก็ถามหมอได้เลยนะครับทานปลาดิบมีความเสี่ยงพยาธิไหมครับมีครับมีตุ่มใสกลมแดงแล้วคันเป็นปีต้องไปหาหมอผิวหนังนะครับตอบไม่ได้นะว่าต้องทำยังไงมีญาติที่เป็นคนเรียนด้านปัญญาเก่งมากมีโอกาสได้ฟังบรอดคาสต์ของทั้งคู่ไหมครับไม่มีครับ เห็นหมอท่านอื่นๆมาออกอะไรอะอาออกมาสรุปงานวิจัยว่าถ้าเรากล้ามเนื้อเยอะจะมีความจำที่ดีกว่าคนมีกล้ามเนื้อน้อยเห็นอย่างไรครับอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับคือความจำเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกล้ามเนื้อไม่งั้นถ้าเกิดคุณบอกความจำดีใช่ไหมโน่นเลย Arnold Schwarzenegger Ronnie Coleman หรือ Chris Bumstead คุณก็ไปดูเขาแล้วกันว่าพวกนักกล้ามเนี่ยความจำดีเปล่านะ จริงๆเนี่ยความหมายอันนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับพวกนี้นี่แหละความจำจะดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายจนสุดแรงเช่นยกหนักๆวิ่งเต็มที่ให้มันดันสดันสภาพร่างกายไปจนสุดอย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ยคือจะความจำดีหน่อยอันเนี้ยถูกต้องแต่ถ้ากล้ามอย่างเดียวไม่เกี่ยวกันนะครับ หัวใจโตเพราะออกกำลังกายหนักเป็นไปได้ไหมครับได้ครับแล้วเป็นหัวใจโตแบบชนิดที่ดีเสียด้วยถ้ามันเกิดจากการออกกำลังกายนะครับแต่ถ้าเกิดหัวใจโตไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายแล้วเราก็อันนั้นไม่ดีเช่นการฉีดสเตียรอยด์เข้าร่างกายแบบคนที่เป็นพวกเล่นกล้ามพวกนั้นน่ะหัวใจโตแบบผิดปกติอันนั้นไม่ดีนะครับกินกาแฟดำทุกวันเสี่ยงเป็นโรคอะไรไหมครับถ้ากินไม่เยอะไม่มีความเสี่ยงนะครับเส้นเดิมหายได้ไหมครับหายได้แล้วก็เป็นใหม่ได้เรื่อยๆนะครับซื้อ Smart Watch มาเพื่อเช็กสุขภาพดีไหมครับไม่ดีครับถ้าซื้อมาแล้วเท่เนี่ยดีนะครับ ฉี่บ่อยมีผลเสียไหมส้วมมันจะเหม็นครับถ้าเป็นมะเร็งแล้วเคมีครบแล้วสามารถทาน Whey Protein ต่อให้เคมีไม่ครบก็ทานได้ครับมันไม่ได้มีปัญหานะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเป็นมะเร็งกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับเห็นข่าวปีนี้กรุงเทพจะได้สัมผัสอากาศเย็นก็ดีนะครับน่าสนุกใช้ Ozempic มีอาการข้างเคียงไหมครับมีครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นดูประกาศลดน้ำหนัก Ozempic นะครับ เยื่อหุ้มสมองเสพกดพบเชื้อ Streptococcus ตอนที่หูดับไปแล้วทำยังไงดีครับช่วยอะไรไม่ได้ครับก็ใช้ยาฆ่าเชื้อหูดับเนี่ยแล้วแต่ดวงบางคนก็ไม่กลับมาเป็นอีกเลยไม่กลับมาปกติอีกเลยตลอดชีวิตบางคนก็กลับมาได้บ้างนะครับอันนี้แสดงว่าไปกินหมูดิบมาสักที่หนึ่งอะคือทำอะไรไม่ได้ครับได้แค่รักษาแล้วก็หวังว่าจะดีขึ้นนะครับไม่มีทางที่ทำให้หูมันกลับมาเหมือนเดิม100%นะครับคนต่างประเทศเป็นผิวสีผิวเขาเข้มมากๆแพทย์จะดูลักษณะของรอยผิดปกติอย่างไร อ่าก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะครับตรงนี้ก็ต้องให้หมอผิวหนังเป็นคนเล่าเนาะคุณสวัสดีครับตอนนี้ก็ลองไปหาคุณหมอผิวหนังดูเนาะว่าตกลงเป็นยังไงชื่อมิมนี่ก็เหมือนผึ้งชนิดหนึ่งใช่ไหมครับตัวมิมน้องแมวเอาจมูกมาเรียกร้องความสนใจก็น่าจะสนุกดีนะครับแมกนีเซียมทำให้หลับลึกได้ไหมก็ได้ครับเคยทำคลิปเรื่องแมกนีเซียมไปแล้วนะครับไปฟังดูเอาเองแล้วกันนะครับ เมล็ดแมกนีเซียมเม็ดฟูดทานตอนไหนได้ประโยชน์สูงสุดตอนที่คุณอยากทานครับตอนไหนก็ได้เลยนะครับ
คุณแม่อยู่ๆมีเลือดออกจากตาดำแล้วมีแผลไม่ทราบเหตุไปหาหมอให้ยาหยอดตาตลอด1 ปีอันนี้ควรจะต้องกลับไปถามหมอแล้วครับว่าเป็นโรคอะไรกันแน่เอาชื่อโรคเป็นภาษาทางการแพทย์มานะครับถ้าไม่แน่ใจไปหาหมอตาอีกคนหนึ่งเพื่อสอบถามรายละเอียดด้วยนะครับอยู่อเมริกาเคยไปดูมวยปั้มไหมไม่เคยดูครับเป็นหอบหืดหรือเปล่าตอนนี้มีอาการคือแน่นหน้าอกหัวใจเต้นเร็วหายใจถี่รู้สึกมีอาการบวมอยู่ในคอมีลมตีขึ้นเรอบ่อยๆถ้าเรอบ่อยๆไม่ใช่แล้วล่ะครับเนี่ยกรดไหลย้อนหรือว่ามีลมในท้องนั่นแหละ ถ้าเป็นหินน่าจะเรียก Medusa Syndrome ไม่น่าใช่ครับ Medusa Syndrome น่าจะหัวเป็นงูมากกว่าเนาะลุงเลือดจางเกินตามเลือดเติมเลือดไปแล้วนะความดันก็ปกติดีมีสูงนิดหน่อย Pulse 48หน้ามืดเป็นมา2-3วันอันตรายไหมครับอันตรายครับให้ไปหาหมอไม่ยอมไปกลัวได้แต่นอนถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าลุงแกเลือกแล้วครับว่าถ้าเป็นอันตรายขึ้นมาต่อชีวิตจริงๆเนี่ยแกก็จะยอมรับว่าจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดชีวิตก็ได้ครับ เรามีหน้าที่แค่อธิบายให้ลุงฟังนะครับแล้วก็บอกว่าลุงเดี๋ยวถ้าไปหาหมอเนี่ยเราไปเป็นเพื่อนนะลุงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราช่วยคุยให้ถ้าไม่อยากรักษาไม่เป็นไรแต่ขอแค่ไปคุยกับหมอเฉยๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แปลว่าเราไปหาหมอแล้วต้องใช้ยาต้องรักษาต้องอยู่โรงพยาบาลเราไปฟังหมอเขาเฉยๆแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวจะตัดสินใจยังไงลุงเป็นคนตัดสินใจถ้าลุงตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวเราช่วย นะก็พูดได้แค่นี้ส่วนถ้าพูดเสร็จปุ๊บแล้วคุณเขายังไม่อยากไปมันเป็นเรื่องของเขาแล้วครับเป็นสิทธิ์ของเขาในการตัดสินใจนะครับคนแก่ที่ดื้อมากๆในการรักษาเนี่ยไม่ได้ผมไม่ต้องบังคับให้ไปรักษานะถ้าสมมุติว่าไปเจอแล้วเขาไม่ยอมรักษาจริงๆผมก็จะบอกเขาว่าคุณลุงครับถ้าไม่รักษาจะเป็นแบบนี้แต่ถ้ารักษาจะเป็นแบบนี้โอกาสเกิดแบบนี้แบบนั้นแค่ไหนยังไงนะส่วนคุณลุงจะเลือกทางไหนมันเป็นสิทธิ์ของคุณลุงแล้วล่ะครับนะ ถ้าเกิดเลือกทางที่ไม่ถูกต้องแล้วต่อไปคุณลุงเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเรามาเจอกันใหม่เราก็บอกว่าคุณลุงครับก็มันเกิดเหตุแบบนี้เพราะว่าตอนนั้นคุณลุงตัดสินใจแบบนั้นจะย้อนกลับไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วมันย้อนไม่ได้นะครับโลกเรามันเวลามันไหลไปในทางเดียวมันไม่ไหลย้อนไปย้อนมานะครับดังนั้นตอนนี้ก็ต้องมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณลุงเป็นตอนนี้นี่แหละแล้วก็ดูไปในอนาคตว่าทำอะไรได้บ้างแต่ถ้าทำให้มันเป็นเหมือนเดิมก็คงจะทำไม่ได้นะครับผมก็จะบอกลุงพวกเนี้ยอย่างนี้นะครับขอบคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะครับเอาลูกโป่งไปถือเล่นนะ ยากดภูมิแพ้อันตรายอย่างไรไม่ได้อันตรายอะไรครับถ้ามันเป็นแบบไม่ง่วงถ้าแบบง่วงก็จะอันตรายได้ไม่กลับมาอยู่เมืองไทยเหรอครับไม่กลับครับเพิ่งซื้อน้ำหอม Kiehl's มาหอมมากใช่ครับมันมีอยู่ตัวเดียวเลย Original Musk นะครับ Kiehl's มีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับก็ลองไปดมเล่นดูนะรู้จักโรคนี้ไหม Disease of the Face Not the Back ไม่รู้จักครับอืม ผ่าตัดปิดเลือดหัวใจในคนอายุ74ในไมต ร่วมมีความเสี่ยงขนาดไหนก็เสี่ยงสูงถ้าผ่าเปิดหน้าอกเสี่ยงสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการผ่าแบบผ่านทางอะไรอะสายสวนเข้าหลอดเลือดเนี่ยอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าแต่ก็ทำได้หรือไม่ได้ต้องไปให้หมอหัวใจที่เขาตรวจอะบอกด้วยนะครับคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องซีเรียสซึ่งเราจะต้องคุยกับหมอที่รักษาให้เข้าใจทุกอย่างก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจเพราะว่า ไม่ว่าคุณจะรักษาวิธีไหนก็มีความเสี่ยงหรือไม่รักษาก็เสี่ยงอยู่ดีนะครับจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยมันแล้วแต่กรณีนะครับฟังเพลงแนวไหนฟังเพลงแนวที่มันเพราะครับถ้าเพราะก็ฟังหมดนะฮะถ้าไม่เพราะก็ไม่ฟังเบต้ากลูแคนช่วยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ไหมไม่ได้ครับเบต้ากลูแคนไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะสึกหรอของเส้นประสาทรักษายังไงรักษาไม่ได้ครับเพราะเส้นประสาทมันสึกแล้วมันสึกไปเลยนะครับเป็นเม็ดฮีโมโกลบินนีเมตรวจออกซิเจนในเลือดจะออกมาเป็นยังไงก็จะอยู่ที่ประมาณ75%นต์นะครับ เวลาถ้าเกิดคุณเจาะเลือดออกมาแล้ว SpO2 ของคุณอยู่ที่75%เปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือแถวๆเนี้ยอันเนี้ย Methemoglobin เกือบจะแน่นอนนะครับเข้ากรุงเทพก็อืก็เข้าไปแล้วก็สัมผัสความรู้สึกอะไรได้บ้างในช่วงที่ต้องผ่านจังหวัดอุทัยแล้วก็จุดที่น้องเขาเสียก็อาจจะสัมผัสอะไรได้ไม่มากนะครับถ้าเกิดว่าคุณหลับอยู่ก็อาจจะไม่สัมผัสอะไรครับแต่ถ้าเกิดว่าตื่นอยู่แล้วมองไปเห็นจุดนั้นจริงๆก็อาจจะสัมผัสอะไรได้บางอย่างก็ได้นะครับ กินอะไรช่วยให้สมองแล่นตอนอ่านหนังสือเรียนอืสำหรับผมนะน้ำเย็น
จะช่วยได้มากที่สุดนะครับน้ำเย็นน้ำแข็งพวกเนี้ยเดี๋ยวต้องไปพบหมอจริงจังที่กรุงเทพดีเลยครับทำไมถูกงูกัดต้องรู้ชนิดงูพิษไม่เหมือนกันถูกต้องครับพิษไม่เหมือนกันแล้วรักษาไม่เหมือนกันเลยฮะงูเนี่ยเราจะแบ่งพิษเป็นอยู่2-3กลุ่มกลุ่มแรกคือพิษต่อเลือดนะครับกลุ่มที่2พิษต่อระบบประสาทกลุ่มที่3พิษต่อพวกกล้ามเนื้อพวกเนี้ยนะแล้วก็การใช้ยาต้านพิษจะไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าถ้าเราใช้ยาต้านพิษผิดกลุ่มมันก็มั่วหมดนะมันก็ไม่หายนะ เคยเจอคนไข้เป็น Methylmaloninemia ไหมเคยครับเคยไม่ได้เป็นโรคหายากเสียหน่อยเนื้องอกในมดลูกกันเป็นมะเร็งได้ไหมโอกาสกลายไปเป็นมะเร็งยากมากนะครับทานน้ำมะพร้าวนมถั่วเหลืองทำให้เนื้องอกโตขึ้นจริงไหมครับบางคนโตขึ้นจริงนะครับผมน้อยจากกรรมพันธุ์ใช้ Minoxidil 5%ฉีดศีรษะจะช่วยได้มากไหมครับเราไม่ฉีดเข้าไปในหัวนะครับเราพ่นเข้าไปตรงหัวแล้วก็หรือไม่ก็เป็นแบบหยดได้ช่วยได้ครับคอร์ติซอลเช้าปกติเท่าไรสูงกว่า5ครับ กิน Beta-glucan ช่วยเรื่องสุขภาพด้านใดได้บ้างไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับช่วยให้คุณสบายใจขึ้นนะกินอาหารบูดไปแล้วสงสัยว่าบูดเตรียมตัวยังไงเหรอครับไม่ต้องทำอะไรครับทำอะไรไม่ได้แล้วกินเข้าไปแล้วนะสายน้ำไม่ไหลกลับนั่นสิเนาะตอนออกกำลังกายไปจีบเด็กคณะแพทย์ถ้าอยากทราบว่าเอ่อควรรักษาระยะห่างประมาณเท่าไรหรือว่าคณะนี้เรียนหนักมากไม่ค่อยมีเวลาเลยไม่แน่ใจว่าทำตัวยังไง ก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปคุยกับเขาแล้วเขาไม่อยากจะคุยด้วยในตอนนั้นเนี่ยก็รู้ไปเลยว่าเขากำลังเครียดอยู่ก็อย่าไปขยันขยอมากหรือแบบถ้าจะบอกว่าเฮ้ยวันเกิดมากินข้าวกันไหมแล้วถ้าเขามาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปงอนเขานะครับอืมถ้าเขาไม่ว่างวันเกิดไม่ได้วันปีใหม่มาไม่ได้หรือถ้าเกิดเราอยากจะไปเที่ยวแล้วอยู่ๆเขาผิดอะไรเงี้ยมาไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องอย่าไปยุ่งอะไรกับเขานะครับอืม เวลาคนเราทำงานหนักๆมีเรื่องวุ่นวายในชีวิตเนี่ยสิ่งที่เราไม่ชอบที่สุดก็คือการที่มีคนมาเซ้าซี้แล้วก็เฮ้ยทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นไม่เห็นความสำคัญของฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคือสุดยอดน่ารำคาญคือผมอะตัดคนพวกนี้ออกจากชีวิตหมดทุกคนเลยนะใครที่มาแบบโอ๊ยงุ้งงิ้งง่งง่ะอะไรเงี้ยมันมันแปลว่าเขาไม่เข้าใจเราตั้งแต่แรกแล้วอะเก็บเขาไว้ในชีวิตเนี่ยก็ไม่ทำให้ชีวิตเรามีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะครับเขาก็จะตอนแรกเขาอาจจะชอบคุณก็ได้ถูไถอะยอมไปหน่อยแต่สักพักมันไม่ไหวอะนะครับมันก็จะตัดออกจากชีวิตนั่นแหละนะครับทานยาจากโรงพยาบาลสลับกับยาที่ได้จากคลินิกได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้อย่างยิ่งเลยด้วยนะครับ Selective COX-2 inhibitor มีข้อควรจ่ายยังไงโรงพยาบาลไม่ค่อยจ่ายแม้แต่คนโรคกระเพาะก็ยังจ่ายแอสไพริน เดี๋ยวแอสไพรินเนี่ยเราไม่ได้ใช้ในการแก้ปวดนะแอสไพรินเดี๋ยวนี้เราใช้ในคนที่แบบมีความจำเป็นจะต้องใช้จริงๆนะครับเช่นคุณมีโรคหัวใจอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้แอสไพรินจะไปใช้ COX-2 inhibitor ไม่ได้ COX-2 เนี่ยทำให้โรคหัวใจมันกำเริบเสียด้วยซ้ำไปนะครับห้ามใช้ COX-2 นี่คือหมอจะใช้ในคนที่ปวดเท่านั้นปวดแล้วมีโรคกระเพาะและไม่มีโรคหัวใจไม่มีโรคไตอาจจะใช้ได้นะครับ นมชง Neo Moon เป็นสารอาหารเสริมโรคมะเร็งดีจริงไม่เกี่ยวกันเลยครับไม่ได้เสริมไม่ได้แก้อะไรโรคมะเร็งนะครับเส้นเลือดขอดปูดที่ขาเยอะมากเกิดจากสาเหตุยืนนานหรือเปล่าก็ส่วนหนึ่งครับปล่อยไว้เป็นอันตรายไหมมักจะไม่เป็นอันตรายครับแต่บางคนมันปวดหรือบางคนมีแผลแล้วมันไม่หายนะครับนั้นก็ต้องไปดูนะครับให้หมอศัลยกรรมหลอดเลือดเขาเป็นคนตรวจดู โอเค วันนี้ก็ไลฟ์มานานเพียงพอแล้ว เดี๋ยวจะตอบเฉพาะบางอันเท่านั้นเอง ที่เหลือก็ไว้ถามผมวันอื่นแล้วกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับอืมมนุษย์อายุเยอะทำไมเสียงแก่ เพราะว่าเส้นเสียงทุกอย่างมันหย่อนยานกล้ามเนื้อมันหย่อนยานการกำเนิดเสียงมันก็จะเสียงมันผิดปกติไปได้ครับ มันไม่ได้แปลกอะไรเท่าไรนะครับอืม ที่เหลือไปถามผมวันอื่นแล้วกันนะวันนี้เราจะตอบประมาณแค่นี้แล้วกันเพราะว่าข้อคำถามมันก็เยอะนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมจะตอบคำถามเรียงเป็นอันๆไปนะครับตั้งแต่แรกจนจบนะครับถ้าวันไหนคำถามเยอะมากก็จะเลือกตอบเฉพาะสมาชิกที่สมัครช่องผมนะครับหรือจะตอบคนที่สนับสนุนมาแล้วมันเด้งขึ้นมานะถ้าสนับสนุนมาแล้วเด้งขึ้นมาชัดเจนขึ้นมาคนแรกผมจะตอบคนนั้นก่อนเลยนะไม่ว่าคนนั้นคือใครก็ตาม แต่โดยทั่วไปถ้าเกิดสนับสนุนมาน้อยกว่า100เนี่ยมันจะไม่ได้เด้งขึ้นมาให้ผมเห็นมันต้องให้ผม
เลื่อนลงมาแล้วจะเห็นถ้าเห็นก็ตอบนะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็ต้องรอผมเลื่อนมาเจอมันก่อนอยู่ดีนั่นแหละครับแต่ก็จะตอบพวกนั้นให้ก่อนที่จะไปตอบของคนที่ไม่ได้สนับสนุนมาเนาะผมว่ามันแฟร์ดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่น่าจะมีใครที่แบบเฮ้ยอยู่ๆมาตอบคำถามอะไรให้เยอะแยะขนาดนั้นนะครับเราทำอย่างงี้คิดว่ามันแฟร์แล้วสำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะผมก็ตอบของคุณอยู่ดีเพียงแต่ผมจะตอบของคุณก่อนหรือหลัง ก็ขึ้นอยู่กับคุณมาตอนไหนถ้าเกิดว่ามาเร็วใช่ไหมมาตอนผมเริ่มไลฟ์เนี่ยแล้วคุณถามผมตอนนั้นเลยเนี่ยผมอ่านมันก็มีโอกาสมาถึงข้อความของคุณเร็วกว่าพวกที่มาตอนท้ายๆแล้วมาถามทีหลังถูกเปล่าเพราะถ้ามาทีหลังแล้วมันของคำถามเยอะมากมายผมก็จะข้ามหมดแล้วนะครับขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะเราให้ลูกโป่งไปโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับ Micro Needling ที่มันใช้ถูผมทำให้ผมขึ้นเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหมไม่ค่อยได้ผลเท่าไรผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไรนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเสาร์นี้เราไปบอสตันนะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าไม่มีคลิปนะครับไม่มีคลิปและไม่มีไลฟ์ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับผมจะว่างแค่ไหนถ้าเกิดว่าเรากลับมาถึงโรงแรมแล้วเราว่างเราอาจจะไลฟ์ก็ได้แต่ถ้ามันเหนื่อยก็ไม่เอานะขี้เกียจไลฟ์เหมือนกันถ้าจะไลฟ์ก็จะเป็นไลฟ์ช่วงที่ประเทศไทยตอนกลางวันที่พวกคุณกำลังทำงานกันอยู่นั่นแหละนะก็ดีเหมือนกันจะได้ดูว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีคนดูแค่ไหนจะมีใครถามคำถามแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนเช้าเราไปประชุมคงไม่ไลฟ์แน่นอนนะฮะวันนี้ก็แค่นี้นะครับนอนพักผ่อนให้สนุกแล้วกันนะครับเดี๋ยวคราวหน้าลองคุยกันใหม่ถ้าใครได้ถามคำถามมาแล้วผมไม่ได้ตอบก็ลองไว้วันต่อไปแล้วค่อยมาถามผมแล้วกันนะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย